ผมเล่นดี Okay, so what is next week? Next Sunday? พี่น้องรู้ไหมครับว่าสัปดาห์หน้าวันอาทิตย์เป็นวันอะไร Next Sunday, Easter. เป็นวันอาทิตย์อีสเตอร์นะครับสัป So ดาห์หน้า somebody is going to stand somewhere. Maybe they're going to sit, or maybe they're going to be back in there, and they're going to preach, hopefully, an Easter message. แล้วก็สัปดาห์หน้าผู้เทศนาก็น่าจะเทศนาในเรื่องของวันอีสเตอร์ด้วยนะครับไม่ว่าพี่น้องจะคนที่เทศนาจะได้ยืนอยู่บนธรรมาสน์หรือจะได้มานั่งตรงนี้เหมือนกับผมนะครับ A message that will focus on the death and the resurrection of Jesus. ซึ่งเป็นคำเทศนาที่จะมุ่งเน้นถึงเรื่องการสิ้นพระชนม์และการฟื้นคืนพระชนม์ขององค์พระคริสต์ And so when I was kind of switched on to this day to bring the message, แล้วก็เมื่อผมมีการสลับตารางนะครับมาเทศนาในสัปดาห์นี้นะครับ I've been thinking, well, what do you preach on the Sunday before Easter? ก็ผมก็เลยคิดนะครับว่าจะเทศนาเรื่องอะไรดีในสัปดาห์ก่อนที่จะเป็นวันอาทิตย์อีสเตอร์ So there are many things you could do. You could do like a Palm Sunday kind of message. ก็มีหลายอย่างที่จะเทศนาได้นะครับอย่างเช่นคำเทศนาเกี่ยวกับวันอาทิตย์ทางตาล I mean, really, the sky is the limit. You can do so many things. ก็ไม่มีจำกัดเลยนะแต่เทศนาได้หลายเรื่องมากเลยนะครับ But I actually watched and listened to a sermon myself last Sunday with Bobby Joe and the kids. แต่ว่าเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับระหว่างสัปดาห์ผมกับภรรยาและลูกเนี่ยเราได้ดูคำเทศนาหนึ่งด้วยกันครับที่บ้าน And I really enjoyed the focus of that message, and I thought, okay, I'm gonna do that. แล้วก็เมื่อฟังแล้วรู้สึกว่าคำเทศนานั้นผมได้รับการหนุนใจจากคำเทศนานั้นมากก็เลยอยากจะมาแบ่งปันกับพี่น้องต่อครับ So next week and this week, we're going to talk about the resurrection. ฉะนั้นนะครับเราจะเน้นในเรื่องของการฟื้นคืนพระชนม์ตั้งแต่สัปดาห์นี้จนถึงสัปดาห์หน้าเลยนะครับ But you can never really understand the resurrection until you understand sin. แล้วก็เราเนี่ยจริงๆแล้วเราไม่สามารถเข้าใจเรื่องการฟื้นคืนพระชนม์ขององค์พระเยซูคริสต์ได้อย่างถ่องแท้จนกระทั่งเราจะเข้าใจในเรื่องความบาปของเราอย่างถ่องแท้ You won't understand the New Testament until you understand Genesis. แล้วก็จริงๆเราจะไม่สามารถเข้าใจพันธสัญญาใหม่ได้อย่างชัดเจนจนกว่าเราจะเข้าใจพระคำปฐมกาลอย่างชัดเจน And so what we're going to talk about this morning is sin and the curse. ฉะนั้นวันนี้เราจะพูดถึงเรื่องความบาปแล้วก็คำแช่งสาปที่มากับความบาป How this is the thing that Jesus came to save us from. แล้วก็สิ่งเหล่านี้แหละนะครับที่พระเยซูคริสต์เนี่ยได้เสด็จมาเพื่อไถ่เราแล้วก็ช่วยเราจากความบาปและคำแช่งสาปเหล่านี้ Jesus came to deliver us and to bring beauty out of brokenness. พระเยซูคริสต์นะครับได้เสด็จมาเพื่อช่วยเราแล้วก็นำความสวยงามกลับมาสู่สิ่งที่แตกสลาย To bring hope out of hopelessness. กลับมานำความหวังมาสู่ที่ไม่มีความหวัง He came and he brought light into darkness. พระองค์นำความมืดมาสู่ความสว่างเข้ามาสู่ความมืด He came to reverse the curse of และ sin. พระองค์กลับมาเนี่ยที่จะพลิกคำแช่งสาป And he's making all things new and good และ again. พระองค์ทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยเป็นสิ่งใหม่และสมบูรณ์อีกครั้งหนึ่ง And so what the early chapters of Genesis reveal is that when sin entered the world became not good. ฉะนั้นนะครับในพระธรรมปฐมกาลนะครับบทแรกๆเลยนะครับเราได้เรียนรู้ว่าเมื่อความบาปเข้ามาในโลกใช่ไหมครับโลกที่ดีก็กลายเป็นโลกที่ไม่ดี The world that God created became changed in a moment. แล้วก็โลกที่ดีที่พระเจ้าได้สร้างเนี่ยถูกเปลี่ยนไปในพริบตาเดียว Back in Genesis 2 verse 16 and 17, ในปฐมกาลนะครับบทที่2นะครับข้อที่16กับ17นะครับ we see God saying to Adam and Eve, "You may surely eat of every tree of the garden, but of the tree of knowledge of good and evil you shall not eat, for in the day you eat of it you will surely พระ die." เจ้าของพระเจ้าบอกว่าพระเจ้าจึงทรงให้มนุษย์นั้นอยู่ในสวนเอเดนรักษาสวนใช่ไหมแล้วข้อ16บอกว่าพระเจ้าจึงทรงบัญชาแก่มนุษย์นั้นว่าบรรดาผลไม้ทุกอย่างในสวนนี้เจ้ากินได้ทั้งหมดเว้นแต่ต้นไม้แห่งความสำนึกในความดีและความชั่วผลของต้นไม้นั้นอย่ากินเพราะในวันใดที่เจ้าขืนกินเจ้าจะต้องตายแน่ So God created us in his image and said, "You are free." ฉะนั้นนะครับเมื่อพระเจ้าได้สร้างเราตามพระฉายาของพระองค์และพระองค์บอกว่าเราทั้งหลายเนี่ยมีเสรีภาพ You have this great garden and you can eat that tree and that tree and that tree. You can eat all kinds of fruit in the garden. พวกเขาได้อยู่ในสวนที่สวยงามนะครับแล้วก็มีต้นไม้หลากหลายมากมายพวกเขาจะเลือกกินต้นไหนก็ได้ And there's only one tree that I forbid you to eat from. แต่มีแค่ต้นไม้ต้นเดียวที่ขอว่าอย่ากิน So in other words, he's saying you're free to choose me or to go against me. พูดง่ายๆนะครับพระเจ้าให้ทางเลือกหรือเสรีภาพของมนุษย์ในการที่จะเลือกเชื่อฟังพระเจ้าหรือจะเลือกไม่เชื่อฟังพระเจ้าก็ได้
You're free to obey or to disobey. จะเชื่อฟังหรือไม่เชื่อฟัง To put me on the throne of your life or to put yourself there. จะให้ตัวเองอยู่บนบัลลังก์หรือจะให้พระเจ้าอยู่บนบัลลังก์ But he says, if you do the latter, you will surely die. แต่ถ้าเกิดเลือกตัวเองและเลือกการไม่เชื่อฟังก็จะต้องตายแน่ And they are tempted by Satan. They give into their desires. They take a bite of the forbidden fruit. And at that moment, sin comes into the world. แต่แล้วนะครับมารซาตานก็มาล่อลวงนะครับแล้วพวกเขาก็ได้ล้มลงในความบาปและในวินาทีนั้นเองที่เขากัดผลไม้นั้นนะครับความบาปได้เข้ามาในโลก And sin would spread แล้วความบาปก็แพร่กระจายออกไป like a virus. เหมือนไวรัสนะ Right? The curse of sin, it would spread to everyone, everything, and it would bring death. คำแช่งสาปของความบาปเนี่ยมันไปถึงทุกสิ่งทุกอย่างทุกสรรพสิ่งเลยนะครับแล้วก็นำความตายมา And when it says you will surely die, ในพระคัมภีร์ที่บอกว่าเจ้าจะต้องตายแน่เนี่ยนะครับ the original word there for die is a very interesting word. คำต้นฉบับหรือว่าคำในภาษาเดิมเนี่ยเป็นคำที่น่าสนใจมากคำว่าต้องตายแน่เนี่ย Because it's actually a word that means more than just like physical death. เพราะว่าคำนี้มันเป็นคำที่มีความหมายลึกซึ้งมากกว่าความตายทางร่างกายเยอะมาก The word here means separation. ความหมายที่แท้จริงคือแปลว่าการแยกออกจากกันแยกขาดจากกัน So death means the separation of two things. ฉะนั้นความตายจึงหมายถึงการแยกจากกันระหว่างสองสิ่ง So what I want to touch on really quickly is just look at 5 different ways that when sin entered the world, it led to separation. แล้วก็วันนี้นะครับอยากให้พี่น้องได้ดูด้วยกันนะครับว่ามันจะมี5แง่มุมนะครับที่ความบาปหรือว่าความตายเนี่ยทำให้เราต้องแยกขาดจากกันเนี่ยจากสองสิ่งเนี่ยมี5แง่มุม And I didn't come up with these. This was a theologian, philosopher from the United States. ก็อันนี้ผมไม่ได้คิดเองนะครับแต่ว่าเป็นนักศาสนศาสตร์นะครับที่อเมริกานะครับได้คิดเอาไว้ So the first thing he noted is that there would be psychological อ separation. ย่างแรกเลยนะครับเขาเรียกว่าเป็นการแยกจากกันทางด้านจิตใจ Sin separates us from ourselves. คือความบาปเนี่ยแยกตัวเราเองจากตัวเราเอง God made us to be one kind of person, and sin separated us from being that คือ sort of หมาย person. ความว่าตอนที่พระเจ้าสร้างเรามาพระเจ้าสร้างเรามาแบบหนึ่งใช่ไหมครับแต่แล้วเมื่อเราทำบาปเนี่ยตกลงในความบาปเนี่ยเราก็แยกจากตัวเราเองจากภาพที่พระเจ้าสร้างเนี่ยมาอยู่อีกภาพหนึ่งที่ไม่ใช่แบบที่พระเจ้าออกแบบไว้ Sin enters the world, and suddenly Adam and Eve, they feel this psychological separation that they had never felt before. ณวินาทีนั้นที่ความบาปเข้ามาในโลกในชีวิตของทั้งสองคนนั้นที่ทำบาปเนี่ยพวกเขาได้รู้สึกถึงบางสิ่งบางอย่างเลยว่าพวกเขาเนี่ยไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป Genesis 3:7 shows us the eyes of both were open, they knew they were naked, and they sewed fig leaves together and made themselves loincloths. ในพระธรรมการบทที่3ข้อที่7นะครับบอกว่าเมื่อกินผลไม้ใช่ไหมตาของเขาทั้งสองคนก็สว่างขึ้นจึงสำนึกว่าตนเปลือยกายอยู่ก็เอาใบมะเดื่อมาเย็บเป็นเครื่องปกปิดร่างไว้ Can you see the death that is happening? พี่น้องเห็นความตายที่เกิดขึ้นไหมครับ They hadn't felt shame and guilt before, ก่อนหน้านี้นะครับเขาไม่เคยรู้สึกถึงความอายมาก่อน but in a moment now sin enters the world and they have shame, they have guilt. แต่แล้วเมื่อความบาปเข้ามานะครับเขามีความสำนึกว่าเขาต้องรู้สึกอายรู้สึกต้องปกปิดบางอย่าง Sin introduces anxiety, insecurity. ความบาปนะครับนำมาซึ่งความกระวนกระวายความบาปนะครับนำมาซึ่งความหวั่นไหวในชีวิต It makes people who were not self-conscious. แล้วก็ทำให้คนที่เหล่านี้ที่ไม่เคยรู้ตัวเองมาก่อนเนี่ยกลับมาสำนึกในสิ่งต่างๆเหล่านี้ People who did not fear to fear. จากคนที่ไม่เคยรู้จักความกลัวต้องอยู่ในความกลัว People who had never been frustrated to be คน frustrated. ที่ไม่เคยรู้จักกับความหงุดหงิดต้องหงุดหงิด Suddenly the world has introduced to it disappointment, depression. และอีกมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นความผิดหวังนะครับรวมถึงความทุกข์โศกเศร้าเสียใจต่าง So there's a psychological separation. ๆเห็นไหมครับมันเป็นการแยกขาดจากกันทางด้านสภาพจิตใจ The second way we're separated is spiritually. อีกด้านหนึ่งนะครับเป็นการที่สองนะครับเป็นการแยกขาดจากกันทางด้านจิตวิญญาณ So we can call this like a spiritual death. ก็เป็นเหมือนกับถ้าพูดตามภาษาก็คือว่าเป็นความตายฝ่ายวิญญาณนั่นเองนะครับ Sin not only separates us from each other, it separates us from God. คือความบาปเนี่ยไม่เพียงแต่แยกเราจากตัวเองนะครับแล้วก็กับซึ่งกันและกันแต่ว่าความบาปแยกเราจากพระเจ้าด้วย
What's another thing that we find Adam and Eve doing after sin enters the world? พี่น้องครับพอมนุษย์ไม่เชื่อฟังพระเจ้าอาดัมกับเอวาเขาทำอะไรครับ They're hiding from God. เขาหลบหนีจากพระเจ้าเขาซ่อนตัวจากพระเจ้าใช่ไหมครับ Right? Like, so we're created to enjoy God, to worship God, to love God. ตอนแรกพระเจ้าสร้างเรามาเนี่ยพระเจ้าสร้างให้เรามีความสัมพันธ์ที่ดีกับพระองค์ให้ใกล้ชิดแล้วก็เพลิดเพลินอยู่จำพำพักของพระองค์นะฮะ We look forward to heaven not because there's going to be streets of gold. คือที่เราทั้งหลายเนี่ยอยากไปสวรรค์เหลือเกินเนี่ยไม่ใช่ว่าอยากไปดูถนนทองคำนะครับ Not even because there's going to be no death, no sin, no mourning, no pain. แล้วก็ไม่ใช่แม้กระทั่งว่าโอ้โหไปจะไม่มีความตายความทุกข์ยากน้ำตาไม่มีพวกมันอีกต่อไปก็ไม่ใช่นะครับ We most look forward to it. Why? แต่ทำไมเราถึงอยากไปสวรรค์เหตุผลสำคัญที่สุดเลยทำไมถึงอยากไป Because we get to be in the full-on presence of God forever. เพราะว่าเราจะอยู่จำเพาะพระพักของพระเจ้าและเพลิดเพลินอยู่จำเพาะพระของพระองค์ตลอดไปเป็นนิจ And here they had it. และตรงนี้นะครับในสวนเนี่ยเขามีพระพักของพระเจ้ามีการทรงสถิตของพระเจ้า And he's there. พระองค์อยู่ที่นั่นเลย And they're hiding. และเขาหลบซ่อน Right? This is a huge separation. นี่เป็นการแยกขาดจากเจ้าในที่ยิ่งใหญ่มาก And God wasn't hiding from them. พี่น้องพระเจ้าไม่ได้หลบไม่ได้ซ่อนตัวจากพวกเขานะครับ They were hiding from แต่ him. พวกเขาต่างหากที่ซ่อนตัวจากพระองค์ Right? God didn't go anywhere. พระองค์ไม่ได้ไปไหนนะครับ It was Adam and Eve that went. แต่เป็นอาดัมกับเอวานะครับที่ไปจาก Right? So this is the spiritual separation that happens because of sin. นี่แหละครับเป็นการแยกขาดจากกันทางด้านจิตวิญญาณซึ่งเป็นผลของความบาป You have the shame and this guilt and you run from God. เพราะว่าเรารู้สึกผิดใช่ไหมครับแล้วอับอายเหลือเกินนะครับแล้วก็จนต้องวิ่งหนีจากพระเจ้าไป Right? Third thing, it causes a social separation. อย่างที่สามนะครับเป็นเรื่องของการแยกขาดจากกันทางสังคมนะ Now, do we know about social separation right now? ช่วงนี้เราคุ้นเคยกันดีใช่ไหมครับการแยกขาดจากสังคมนะฮะ The whole world knows about ต it. อนนี้ Right? ทั้งโลกเลยนะครับเรารู้เรื่องนี้ดีนะฮะ Like, in fact, Ruth and I are sitting closer than we're supposed to. จริงๆรุดกับผมนะเรานั่งใกล้กันเกินไปด้วยซ้ำนะครับ Right? There's some kind of regulation. I don't know what it is in meters, but there's a distance that pretty much the whole world has to keep at the ก็จ moment, ริงๆแล้วมันมีระยะที่คนในทั่วโลกต้องพยายามที่จะรักษาระหว่างกัน where one human being has to be this far away from another. ว่าคนคนหนึ่งต้องอยู่ห่างกับอีกคนคนหนึ่งประมาณเท่าไหร่ใช่ไหมครับ And sin, it brought that kind of thing into the world. จริงๆความบาปนำสิ่งเหล่านี้มาสู่โลกนะครับ Obviously, in a different sense than we're experiencing it และ now. มันแน่นอนมันคนละนัยยะนะ But when sin entered the world, Adam and Eve, they began to turn on each other. อย่างเช่นตอนที่ความบาปเข้ามาในโลกนะครับอาดัมกับเอวาก็เริ่มทะเลาะกันเลย Before sin, they're naked, they're just unashamed, running around. ตอนที่ก่อนความบาปเข้ามานะพวกเขาอยู่ด้วยกันเปลือยกายเขาไม่อายกันเขาอยู่กันอย่างสงบสุขนะครับ They have this real intimacy with each other. เขาเรียกว่าเป็นความสัมพันธ์แบบลึกซึ้งที่มีต่อกัน But after sin enters, they cover themselves. They are ashamed. แต่เมื่อความบาปเข้ามาในโลกนะครับเขาต้องเอาอะไรมาปกปิดร่างกายแล้วเขาก็อับอายนะ So sin separates people. It doesn't put people 6 feet apart from each other. คือความบาปเนี่ยไม่ได้หมายความว่าความบาปต้องอยู่ห่างกัน6 ฟุตอะไรแบบนั้นประมาณ2 เมตรอะไรอย่างนี้นะ But it creates hostility. แต่หมายถึงว่ามันสร้างความเป็นศัตรูต่อกันให้กับ Remember Cain and Abel, the first two sons of Adam and Eve? ลูกของอาดัมเอวานะครับลูกของพวกเขานะครับคือคาอินกับอาเบลจำได้ไหม God created this perfect, beautiful world. พระเจ้าเนี่ยได้สร้างโลกที่สวยงามที่สมบูรณ์แบบ And the second, the third and fourth people to live on it. แล้วก็คนที่3คนที่4ที่มาอยู่บนโลกนี้นะครับ And we have murder already. ก็ฆ่ากันซะแล้วนะครับ Right? And this world is not really improved since then. ฉะนั้นนะครับจริงๆโลกนี้เนี่ยตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้ก็ไม่มีการพัฒนาเลย Right? We live in this day where so many people think, we're going to advance, we're going to be better than the generations before. พี่น้องครับคนในยุคของเรายุคสมัยใหม่ๆเนี่ยมักจะคิดว่ายุคสมัยของเราพัฒนาดีกว่ายุคสมัยก่อนๆใช่ไหมครับ But there's actually been quite a bit of killing and quite a bit of hatred and genocide and racism in the last 100 years. แต่จริงๆแล้วถ้าไปดู100 ปีที่ผ่านมานะก็ยังคงมีเลยฮะการฆาตกรรมการเหยียดเชื้อชาติการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ซะด้วยซ้ำนะครับแล้วก็ความเกลียดชังมากมายในโลกเหมือนเดิมเลย Nations that were fighting 500 years ago are still fighting today. บางอาณาจักรนะครับบางประเทศเนี่ย
สู้กันมา500 ปีวันนี้ก็ยังสู้กันอยู่เหมือนเดิม 50% of marriages globally still end in divorce. การสมรสทั่วโลกนะครับเกิน 50% ก็จบลงด้วยการหย่าร้าง We are still not living in a world full of peace and harmony. โลกนี้ก็ยังไม่ได้มีสันติสุขหรือสันติภาพอะไรมากกว่าสมัยก่อนเลย And sin is the cause of that. แล้วสาเหตุก็คือความบาป Okay, here's the fourth thing it does. อย่างที่4นะครับ There's physical separation. เป็นการแยกขาดจากกันทางด้านร่างกาย And specifically, I'm talking about the separation of the body from the soul. ตรงนี้หมายถึงว่าการแยกขาดจากของร่างกายกับจิตวิญญาณของตัวเรานะครับ This is what we call physical death. หรือว่าที่เราเรียกว่าการตายฝ่ายร่างกายนั่นเอง So when he said, "You will surely die," this is the one that most people are thinking of. เวลาที่พระคัมภีร์บอกว่าเจ้าจะต้องตายแน่คนมักจะคิดแต่เรื่องอันนี้อันเดียว But again, the death, the separation takes place in a variety of แต่จ ways. ริงๆแล้วความตายมันมีหลายชั้นมันซับซ้อนมากเลยนะครับ But for sure, this is the one we think about แต่ most. ก็แน่นอนนะครับเรื่องความตายด้านร่างกายเนี่ยคนมักจะคิดถึงเรื่องที่เป็นหลักอยู่ So our bodies were not meant to fall apart, พี่น้องครับตอนพระเจ้าสร้างเรามาพระเจ้าได้สร้างร่างกายของเรามาให้พังได้ right? Our bodies were meant to last จ forever, ริงๆร่างกายของเราที่พระเจ้าสร้างมาตอนแรกเนี่ยควรจะอยู่ได้ตลอดไปเป็นนิด but sin came in and made sure that they didn't. แต่เมื่อความบาปเข้ามานะความบาปก็ทำให้มั่นใจเลยนะว่าร่างกายของเราอยู่ไม่รอดแน่นอน Sin came in and made sure that one day, if we lived long enough, we would get wrinkles, แล้วก็ความบาปนะครับทำให้เรามั่นใจเลยนะครับว่าถ้าเราอยู่นานพอสมควรนะครับเราจะมีตีนกานะครับ right? That we would have more and more and more problems as we age. แล้วก็ยิ่งอายุมากขึ้นเท่าไหร่นะครับเราก็ยิ่งมีปัญหามากขึ้นเท่านั้นนะครับ Sin came and we experienced sickness, disease, physical pain, and suffering. ก็มีมาทั้งความเจ็บป่วยใช่ไหมครับแล้วก็รวมถึงการแก่ชราภาพไปเรื่อยๆร่างกายมันก็พังไปเรื่อย And because sin entered the world, every person experiences death. ๆแล้วก็สุดท้ายนะครับทุกคนก็ต้องจบลงที่เดียวกันคือความตายของร่างกายด้วย Here's the last thing that sin brought. อาการแยกจากอย่างสุดท้ายในความบาปนะครับ It also brought environmental separation. เป็นเรื่องของการแยกขาดจากกันทางด้านสิ่งแวดล้อมด้วยนะ So the world that we live in is a world that's just out of sync. คือสิ่งแวดล้อมในโลกของเรานะครับก็เป็นไม่ได้เป็นเหมือนไปตามที่พระเจ้าทรงออกแบบมาตั้งแต่ต้นนะ It's a world not as He made it, but a world that our sin brought about. แต่เป็นโลกที่เป็นผลมาจากความบาปกระทบต่อสิ่งแวดล้อมมา So you check out Genesis 3, พี่น้องลองดูในปฐมกาลบทที่3ข้อ17 17 and 18. Yeah, it says, "Cursed is the ground because of you. In pain you shall eat of it all the days of your life. Thorns and thistles it shall bring forth for you, and you shall eat the plants of the field." ก็ตรงนี้นะครับในวลีที่2ของบทข้อ17นะครับบอกว่าแผ่นดินจะต้องทำไมฮะถูกสาปเพราะตัวเจ้านะจะต้องหากินบนแผ่นดินด้วยความทุกข์ลำบากตลอดชีวิตแผ่นดินจะให้ต้นไม้และพืชที่มีหนามแก่เจ้าและจะต้องกินพืชต่างๆของทุ่งนา So sin had introduced the thorns and the thistles into our world. พืชหนามเนี่ยนะครับนำมาโดยความบาปเลยนะครับ And often we're reminded of this. แล้วก็บ่อยครั้งนะครับเราก็ถูกย้ำเตือนด้วยสิ่งเหล่านี้ So last week, there's nothing to do, so you're looking for things to do, พี่น้อง right? ครับสัปดาห์ที่แล้วผมไม่มีอะไรทำเลยนะครับแล้วก็เลยต้องพยายามหาอะไรทำนะครับ You can either go to the grocery store or you can sit at your house. ก็มีแค่2อย่างนะครับคือไปช้อปปิ้งในซูเปอร์มาร์เก็ตหรือว่าอยู่บ้านนะครับผม So we have this tiny little yard, this garden outside our home. แล้วก็ที่บ้านเรานะครับมีข้างหน้าบ้านจะเป็นแบบสวนเล็กๆเลยนะอยู่ข้างหน้าบ้านเรา But our neighbor, maybe 7 months ago, he had given us a banana tree. แล้วก็เมื่อประมาณ7 เดือนที่แล้วนะครับเพื่อนบ้านของเราเอาต้นกล้วยมาให้นะครับ He said, "Oh, you'll love it. You'll have so many โอ้ bananas." อาจารย์แม่ต้องชอบกล้วยแน่นอนเพราะว่าเนี่ยเดี๋ยวมันกล้วยเยอะมากเลยนะ He didn't tell us that like every time a seed falls, a new banana tree แต่เขา grows. ลืมบอกผมนะว่าทุกครั้งที่กล้วยมันตกลงไปนะมันมีต้นใหม่โผล่ขึ้นมาด้วยนะ And so a few months go by, and then we look outside, and we're like, "Man, we don't have any space to kick the football anymore ก็คือไปมานะครับมองมาอีกทีอ้าวไม่มีที่เตะฟุตบอลแล้วอะอะไรเงี้ย because we don't have one banana เพ tree. ราะว่าตอนนี้ไม่ได้มีแค่ต้นเดียวนะครับผม We seriously have like 13 banana มี trees. ต้นกล้วย13 ต้นนะครับตอนนี้ They just keep growing around the big one. มันมาเรื่อยเลยนะครับไอ้ต้นใหญ่มันอยู่รอบๆต้นใหญ่นั่นเลยนะฮะ So last week I said I have had enough.
อาทิตย์ที่แล้วผมก็เลยบอกว่าผมพอกันมาแล้ว And there were some workers across the street that were helping our neighbor with his plants. แล้วก็มีข้างบ้านนะครับเขามีจ้างคนตัดพวกตัดแต่งต้นไม้ And I said, how much to take out all my banana ก็เลย trees? ไปแอบถามเขานะครับว่าตัดต้นกล้วยทั้งหมดเนี่ยเท่าไหร่ 300 baht. 300 บาทเท่านั้นนะครับพี่น้อง That's amazing. มันมหัศจรรย์มากเลยนะฮะ So they moved it. เขาก็เลยแบบว่าเอาออกไปเลยนะ But then a couple of days later, like already 3 banana trees are growing แต่ again. ว่าพอ3 วันผ่านไปมองมาทีไม่3 ต้นแล้วนะ So Bobby Joe and I are out there kind of messing around trying to dig them ก็ out. เลยผมกับภรรยานะครับก็แบบพยายามขุดมันออกมานะ And Bobby Joe, she reached down and she touched another plant near the banana tree. แล้วก็ตอนที่บอบบี้โจภรรยาของผมมันหยิบไปจับต้นกล้วยเนาะมันจะมีต้นเล็กๆข้างๆต้นกล้วยนะ And it pricked her finger. แล้วก็ต้นนั้นมันมีหนามครับมันก็เลยเกี่ยวมือเป็นแผล And her finger was purple for like 3 days. แล้วมันเป็นแผลแบบที่มันม่วงอ่ะช้ำม่วงอ่ะ3 วันเลยนะครับผม And it was hurting and painful for that whole time. แล้วมันเหมือนกับระบมตลอดระยะเวลา3 วันนั้นมันก็มีพิษอะไรมาเนี่ย And we've all touched this plant before, แล้ right? วจริงๆแล้วเราน่าจะเคยโดนไอ้พืชแบบนี้มาก่อนนะ Or we've been up in Muaklek, หรือไปมุกเหล็กก็ได้นะ right? And we went to the waterfall. หรือไปเที่ยวน้ำตกอะไรเงี้ย We touched something. We were hiking through the woods, and we've all had that moment where, oh, that hurt. หรือบางคนไปเดินป่าใช่ไหมครับแล้วก็ไปเกี่ยวต้นไม้บางประเภทใช่ไหมรู้สึกว่าเอ้ยมันเจ็บเหลือเกินนะ And every time that you have that moment, you're reminded that it was not supposed to be there. พี่น้องครับทุกครั้งที่โดนหนามเกี่ยวนะพี่น้องครับจริงๆแล้วหนามมันไม่ควรจะมีในโลกนี้เลยนะ That happened because of sin. แต่หนามมันมาเพราะความบาปนะครับ And it doesn't just happen in nature, does it? ก็คือมันไม่ได้เกิดขึ้นโดยตามธรรมชาติ We're just walking through our lives and everything's very good, แล้วก็เหมือนกับดำเนินชีวิตเหมือนกันนะครับเดินชีวิตอยู่ดีๆทุกอย่างก็ดีนะ or at least pretty good. หรืออย่างน้อยก็โอเคพอไปได้นะ Maybe you have a decent job, ก็บางพี่น้องอาจจะบางคนก็น่าจะมีการงานที่พอใช้ได้ or things are going well at หรือ university. การเรียนในมหาวิทยาลัยก็กำลังไปได้ด้วยดี You can put rice on the table every day, ก็สามารถมีข้าวตั้งบนโต๊ะได้ทุกวัน or buy it on the street. หรือว่าไปซื้อข้างทางก็ได้นะพี่น้อง You kind of can predict what each day is going to bring. แต่หมายถึงว่าเราแต่ละคนเนี่ยค่อนข้างจะรู้ว่าแต่ละวันเนี่ยเราจะทำอะไรเราก็จะอยู่ยังไงใช่ไหม And then in a moment, everything changes. แต่หน้าวินาทีหนึ่งนะครับทุกอย่างก็เปลี่ยนไป A flood comes, เช่นน้ำท่วม a tsunami comes, สึนามิใช่ไหมครับ a virus อย่าง comes. เช่นไวรัสเข้ามา And as the virus keeps spreading and brings this unbelievable amount of death, พี่น้องครับไวรัสที่เข้ามาแล้วก็นำความตายจำนวนมากเข้ามาอย่างมหัศจรรย์มาก we're reminded of what kind of world we have come to live in. เป็นข้อเตือนใจของเรานะครับว่าเราอยู่ในโลกแบบไหน And now I think we're all especially aware of what kind of world it is. แล้วก็ผมคิดว่าในเวลานี้เป็นเวลาที่คนส่วนมากนะเริ่มตระหนักว่าเราอยู่ในโลกแบบไหน The reality of this world of thorns and thistles, it just smacks us in the face. ว่าเราอยู่ในโลกที่เต็มไปด้วยต้นไม้และพืชที่มีหนาม As the speaker said that we listened to a couple weeks ago, I love this line. แล้วก็ตอนที่ผมฟังคำเทศนาที่ผมได้ฟังนะครับแล้วก็ผมชอบคำเทศนาที่อาจารย์คนนั้นเขาพูดมากเลยนะ He said, the world is more hostile and we are more fragile than we would ever want to imagine. คือมัน2 อย่างนะครับเจเปียนบอกคนนี้บอกว่าที่1นะคือโลกเนี้ยมันเป็นเขาเรียกว่ามันมีความเป็นศัตรูกันเนี่ยมากกว่าที่เคยเป็นมาและเราทั้งอย่างที่2นะและเราทั้งหลายก็เปราะบางมากกว่าที่เคยเป็นด้วย So I've been reading different stories about people's experiences with the virus. แล้วก็ผมนี่ก็อ่านเยอะมากเลยนะครับช่วงนี้ว่าแต่คนเจอไวรัสแล้วเป็นยังไงนะ And a man told the story in America about he had gone on like an anniversary trip with his wife. ก็มีผู้ชายคนหนึ่งที่อเมริกานะครับเขาก็เล่าเรื่องของเขานะครับว่าเขาเนี่ยไปฉลองครบรอบแต่งงานกับภรรยา When they left, no virus, everything's okay. ตอนนี้เขาเดินทางเนี่ยตอนแรกออกจากบ้านเนี่ยตอนนั้นยังไม่มีเรื่องไวรัสเลยนะฮะ But only a week later they come back แต่พอกลับมาถึงบ้าน1 สัปดาห์หลังจากนั้นนะ and everything's gone crazy in America. คือที่อเมริกาตอนนั้นกลับมาจริงบ้าไปแล้วนะครับประเทศอเมริกาบ้าไปแล้วนะ And you can see now like 1,000 people dying every day. พี่น้องดูข่าวอะไรคนตายเป็นพันเลยนะต่อวัน And so he talks about how he's on the plane and he's in the middle seat. แล้วก็เขาก็เล่าให้ฟังนะว่าเขาอยู่บนเครื่องบินเนาะแล้วก็บนเครื่องบินก็นั่งอยู่ตรงกลาง He gave his wife the window. แล้วก็ให้ภรรยานั่งอยู่ตรงหน้าต่าง And he has a woman
on the left of him. แล้วก็ตรงข้างซ้ายของเขาเนี่ยก็เป็นที่ว่างเนี่ยก็เป็นผู้หญิงคนหนึ่งหน้า And he said the whole flight she has the gloves. แล้วก็ข้างต่อทางนะผู้หญิงคนข้างๆเขานะครับใส่ถุงมือนะ She has the mask. ใส่หน้ากากด้วยนะฮะ And she had the fiberglass thing cover your แล้วก็ face. มีเขาเรียกว่าอะไรนะเฟสชิลใช่ไหมนะไอ้โล่สำหรับหน้า Like everything but the hazmat suit, you คือ know. ไม่มีทุกอย่างยกเว้นชุดกันฝนแล้วฮะ But he said, he said if you have the middle seat, you actually are entitled to both armrests. คือปกติแล้วนะครับคือเขาเรียกว่ากติกามาแยกกันใช้เครื่องบินเนี่ยถ้าเกิดคนนั่งกลางเนี่ยก็คือเขาสามารถที่จะวางแขนบนพนักแขนได้ใช่ไหม That's good information, right? คือก็จริงพี่น้องต้องรู้ไว้นะ So he says, he's putting his arm on the armrest that's between him and this woman. แล้วก็มันจะมีที่พนักแขนตรงระหว่างเขากับผู้หญิงคนนี้ใช่ไหมครับเขาพยายามจะเอาแขนวางนะ But every time that he lifted his arm and removed it, แต่ทุกครั้งนะครับที่พอแค่ยกขึ้นมาจะทำอะไรสักอย่างนะ she broke out the Lysol wipe and started wiping ผู้หญิง it คนนี้ down. ก็เอาอะไรมาฉีดแล้วก็เช็ดเลยนะฮะ And he's like, you gotta be kidding me. แล้วผู้ชายคนนี้เขาบอกนี่มันล้อเล่นปะเนี่ย So he said after a couple of times, he was like, man, I'm gonna see how many times I can get her to do แล้ว that. ก็เลยหลังจากไม่กี่ครั้งนะผู้ชายคนนี้ก็เลยคิดในใจครับเดี๋ยวลองซิว่าจะให้มันเช็ดได้กี่ที But then he said toward the end of the flight, he had to clear his throat, like, แล้วพอตอนจะไฟจะแรงแล้วนะฮะตอนนั้นก็เริ่มคอก็เลยทำแบบเขาเรียกเคลียร์คอนิดหนึ่งนะนี่นะ but he didn't cough, ไม่ได้ไอนะครับผม he didn't sneeze, ไม่ได้จามด้วยนะฮะ right? Nothing like that, nothing like projectile stuff. ไม่มีการคือไม่มีอะไรออกมานะฮะ But as soon as he clears his throat, แต่แค่ทำในลำคอเท่านั้นเองนะฮะ she has some spray, ผู้หญิงคนนี้ฉีดสเปรย์เลยนะฮะ and she starts spraying in his แล้วก็ face. มันฉีดใส่หน้าเขาเลยนะฮะ And I believe the story แล้วผมคิดว่าเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นจริงนะฮะ because I've been reading about things like this all over the เพราะว่า world. มันมีเรื่องแบบนี้ที่ให้อ่านนะไม่ใช่แค่ที่ประเทศอเมริกานะแต่เป็นทั่วโลกเลยนะ And when people are having an experience like that, แล้วเมื่อเราเห็นว่าคนเจอแบบเดียวกันทั่วๆไป you again are reminded that you live in a fallen world. แสดงว่าพี่น้องครับเราอยู่ในโลกแห่งน้ำแห่งความบาปจริง And we do our best to deal with the thorns and thistles of this world, แล้วเราจะต้องรับมือกับพืชและต้นไม้หนามของโลกนี้ but there's not enough Lysol wipes, พี่น้องครับแต่แอลกอฮอล์เท่าไหร่ก็ไม่พอนะครับ right? There's not enough disinfectant. มันไม่มีอะไรฆ่าเชื้ออะไรได้ขนาดนั้นนะ There's not enough social distancing ไม่มีการรักษาระยะห่าง social distancing แค่ไหนจะเพียงพอ that can rescue us from the curse of ที่ sin. จะช่วยเราให้พ้นจากคำแช่งสาปของความบาปได้ This world is too far gone. เพราะว่าโลกนี้เนี่ยมันพินาศมากเกินไปแล้ว The word that I like to use is it's been ravaged. คือคำที่ผมชอบใช้ก็คือว่ามันพังไปแล้วอ่ะมันพังทลายแล้วอะ This world is too polluted with sin. It's too corrupt. คือถ้าเกิดเป็นเปรียบเทียบมันก็เหมือนกับเรียกว่าอะไรอ่ะเจือไปด้วยมลพิษเต็มไปหมดแล้วอะนะ And as long as we exist within a world of sin, แล้วตราบใดที่เรายังอยู่ในโลกนี้แห่งความบาป the world is going to be a difficult place to live. โลกนี้ก็ยังคงเป็นโลกที่อยู่ยากต่อไป It's a world of thorns and thistles, and there's no escaping it. และโลกนี้ก็คือเป็นโลกแห่งต้นไม้และพืชที่มีหนามนะครับทำให้เราจริงๆเราหนีไปไหนโลกนี้ก็หนีไม่พ้นต้นไม้และพืชหนามเหล่านี้นะ But especially as we see this with the coronavirus, โดยเฉพาะพี่น้องครับเห็นชัดเจนโคโรนาไวรัสใช่ไหมครับ what you and I need to realize is this, และสิ่งที่เราทั้งหลายจะต้องเตือนตัวเองเสมอคือสิ่งนี้ครับ that there was no escaping it for Jesus either. พระเยซูเองก่อนที่พระองค์อยู่ในโลกนี้พระองค์ก็เจอเหมือนกัน Jesus came and he experienced the thorns of this life. ตอนที่พระองค์เสด็จเข้ามาในโลกนี้พระองค์เองก็รับหนามในโลกนี้ด้วย Jesus had hurt and heartache, พระองค์ต้องเจ็บทั้งกายและใจ loneliness. ความโดดเดี่ยว He knows what it's like to be hungry, to be homeless, and to feel physical and mental anguish. พระองค์รู้นะครับว่าการที่ต้องหิวกระหายไม่มีบ้านอยู่เป็นยังไงพระองค์รู้ว่าการที่จะต้องแบบว่าโศกเศร้าเสียใจเป็นยังไง And what we read about in Genesis, there's thorns and thistles coming up in the ground. ในปฐมกาลเราได้เห็นว่าจากพื้นดินเนี่ยที่ถูกแช่งสาปก็เกิดเป็นต้นไม้และพืชหนามใช่ไหมครับ And Jesus knew what it was to come up against literal thorns. แล้วพระเยซูเองก็เจอหนามแบบหนามจริงๆเลยนะครับ
When we go to John 19, ในพระธรรมยอห์นบทที่19นะครับ verse 2, ข้อ2นะครับ we read that the soldiers twisted together a crown of thorns and put it on Jesus' head. เราได้อ่านด้วยกันนะครับบอกว่าพวกทหารเนี่ยนะครับก็เอาหนามมาสานเป็นมงกุฎสวมพระเศียรของพระองค์ Do you see what's happening? พี่น้องเห็นไหมครับว่ากำลังเกิดอะไรขึ้นในข้อนั้น When the crown of thorns is pressed into his head, we're seeing Jesus take the curse of sin upon ตอน himself. ที่หนามเหล่านั้นได้ทิ่มแทงมาที่พระเศียรของพระองค์พระองค์กำลังรับคำแช่งสาปแห่งความบาปที่อยู่ในโลกนี้ This is Jesus saying, I'm going to reverse the curse. เป็นพระเยซูกำลังบอกว่าพระองค์เองจะเป็นคนพลิกและลื้อฟื้นคำแช่งสาปเหล่านี้ให้หายไป And because I'm taking the thorns on my head, you can one day live with me in และ paradise. พระองค์บอกว่าเพราะพระองค์เองรับหนามเหล่านี้ไว้ที่พระเศียรของพระองค์วันหนึ่งเราสามารถที่จะจึงทำให้วันหนึ่งเราสามารถที่จะอยู่กับพระองค์ได้ And because our Savior did that, และเพราะพระผู้ไถ่ของเราได้ยอมรับสิ่งเหล่านี้ because he wore the thorns on his เพ head, ราะว่าพระองค์นั้นได้ยอมรับมงกุฎหนามที่เศียรของพระองค์นั้น it changes how we live among the thorns and the thistles of this พี่ world. น้องครับมันต้องเปลี่ยนวิธีการที่เราดำเนินชีวิตในท่ามกลางหนักของโลกนี้ไปเลยนะครับ And this is precisely what the Apostle Paul speaks to if you turn to Romans chapter 8. และพี่น้องครับนี่เป็นสิ่งที่เปาโลพูดถึงเลยนะครับเมื่อเราเปิดไปด้วยกันในพระคัมภีร์โรมบทที่8นะครับ He's writing to followers of Jesus who live in a fallen world. ในเวลานั้นนะครับเปาโลเขียนจดหมายไปถึงพี่น้องคริสเตียนนะครับซึ่งในเวลานั้นก็อยู่ในโลกแบบเดียวกับเราในโลกที่แห่งความบาปนี่แหละนะฮะ Christians in the ancient city of Rome who are facing hardship and suffering and there's no end in sight. พี่น้องเชื่อในเมืองกรุงโรมในสมัยนั้นนะครับเจอกับความทุกข์ยากลำบากไม่เว้นแต่ละวันและเป็นความทุกข์ยากลำบากที่เขาหนีไม่พ้นอ่ะ And to these people he says, I consider that our present sufferings are not worth comparing with the glory that will be revealed in us. แต่ในข้อ18ของโรม18นะครับเปาโลบอกหนุนใจพวกเขานะครับบอกว่าเพราะข้าพเจ้าเห็นว่าความทุกข์ลำบากแห่งสมัยปัจจุบันไม่สมควรที่จะเอาไปเปรียบเทียบกับศักดิ์ศรีซึ่งจะเผยให้แก่เราทั้งหลาย So all of us in our home, we have some place, maybe it's a table or a closet or a drawer, and it's kind of where we throw all the junk. ก็พี่น้องครับผมคิดว่าทุกบ้านนะครับทุกบ้านทุกห้องหรือทุกที่ที่คนมีนะครับแล้วแต่นะครับมันจะมีห้องหนึ่งหรือมันจะเป็นเก๊ะหนึ่งนะครับที่เราจะโยนทุกสิ่งทุกอย่างของเราลงไปในนั้นนะครับผม That's kind of the term here that Paul uses to talk about suffering. แล้วก็เปาโลกำลังบอกว่ากำลังพูดถึงความทุกข์ยากลำบากในลักษณะนั้นด้วยนะฮะ It's a word that can include various types of คือ suffering. หมายถึงว่าเปาโลบอกว่าทุกข์ยากลำบากทุกอย่างพวกนี้รวมทั้งหมดเลยไม่ว่าอะไรก็ตามที่เป็นความทุกข์ยากลำบากรวมในข้อนี้ And all of us and people all over the world do have various kinds of suffering. แล้วพี่น้องครับจริงๆคนในโลกนี้ก็มีความทุกข์ยากลำบากที่แตกต่างกันไปนะ But right now, there's a collective suffering that the whole world is going through. แต่ว่าตอนนี้นะครับในสถานการณ์ปัจจุบันเนาะทั่วโลกกำลังเผชิญอย่างหนึ่งพร้อมๆกันเนาะ And a lot of us right now, we're feeling the financial pressure of that. แล้วก็หลายคนในเวลานี้ก็ได้รับผลกระทบทางด้านเศรษฐกิจผ่านวิกฤตการณ์นี้ด้วยนะครับ And we're feeling kind of stress and illness almost that comes with that stress. พี่น้องครับบางคนเครียดนะครับเครียดแล้วก็รู้สึกเหมือนจะป่วยด้วยนะ And we're some of us living in fear of catching this thing and being ill แล้ว ourselves. ก็บางคนนะครับอยู่ในสถานะที่แบบสถานภาพที่แบบว่ากลัวตลอดเวลาว่าติดหรือยังอะไรอย่างเงี้ย And then because we have to wrestle with all of this in a confined space with the same people day after day after day. แล้วก็ทุกๆวันนะครับเราก็จะต้องไปอยู่ในสถานที่ที่เจอกับคนเหล่านี้ที่เขาก็กดดันแล้วเขาก็กังวลเนี่ยเจอแบบนี้ทุกวันอ่ะ It's bringing relational stress. มันทำให้ความสัมพันธ์ต่างๆระหว่างกันก็แบบกดดันตึงไปด้วยนะ Some people think that, well, there's going to be more babies in December than like ever before. แล้วก็มีคนทำนายไว้นะครับว่าช่วงธันวาคมอาจจะมีการคลอดลูกเยอะมากที่สุดเป็นไปได้นะ Because couples are at home together with nothing to เพราะ do. ว่าช่วงนี้ไม่มีอะไรทำกันนะครับผม But others are saying, no, actually, there's going to be more divorce than you can แต่พี่ imagine. น้องครับจริงๆแล้วนะมีกลุ่มหนึ่งที่ทำนายนะครับว่าจะมีการหย่าร้างมากที่สุดมากกว่าทุกปี Because couples are together 24 hours a day. เพราะว่าคู่สมรสอ่ะเขาอยู่ด้วยกันตลอดเวลาเลย Right? So the present suffering, it includes rising anxiety levels because of this unknown future. พี่น้องครับไอ้ความไม่ชัดเจนความไม่แน่นอนเนี่ยทำให้คนมันเครียดมากนะครับ So present suffering
For Paul, that's a very general term that includes any and all types of ฉะนั้น suffering. คำว่าความทุกข์ลำบากแห่งสมัยปัจจุบันเนี่ยคือมันรวมหมดเลยไม่ว่าจะมีพี่น้องจะเครียดเรื่องอะไรจะกังวลทุกอย่างเรื่องอะไรรวมในข้อนี้หมดเลยนะ But right now, the whole world has a collective suffering. แล้วก็ตอนนี้นะครับความทุกข์ยากลำบากของโลกในปัจจุบันเนี่ยก็รวมกันอยู่ตรงนี้ด้วยนะฮะ And it even has a name, แล้วก็มีชื่อด้วยนะ COVID-19. โควิด-19ใช่ไหมครับ And Paul says our present suffering แล้วก็เปาโลบอกว่าไอ้ความทุกข์ยากแห่งสมัยปัจจุบันเนี่ยนะครับ is not worth comparing to the glory that's going to be revealed in us. มันไม่สมควรจริงๆมันจะต้องบอกมันไม่คู่ควรเลยที่จะไปเทียบกับศักดิ์ศรีที่จะเผยแก่เรา In other words, what you're going through right now is difficult. คือเปาโลกำลังบอกว่าใช่สิ่งที่เราเผชิญทุกวันนี้มันลำบาก He's not saying, hey, it's not a big deal. He's not คือ minimizing it. เปาโลไม่บอกว่าเฮ้ยนี่มันเล็กน้อยจิ๊บจิ๊บเปาโลไม่ได้พูดอย่างนั้นเพื่อลดทอนความทุกข์ของเรานะ But he's saying it is, whatever it is, it can't be compared with แต่เปาโลกำลังจะบอกว่าไม่ว่ามันจะทุกข์ลำบากหนักแค่ไหนมันเทียบไม่ได้เลยกับสิ่งที่เราจะได้รับ the glory that's going to be revealed is so much better than anything in this world. พี่น้องครับศักดิ์ศรีที่พระเจ้าเตรียมไว้ให้เรานะครับมันดีกว่าทุกสิ่งที่โลกนี้จะมีให้กับเรา So what does that mean to say the glory is going to be revealed in us? มันหมายความว่ายังไงครับที่บอกว่าศักดิ์ศรีเนี่ยจะเปิดเผยให้แก่เรา Well, right now, how is the glory of God revealed in us currently? พี่น้องครับณปัจจุบันในตอนนี้พระสิริศักดิ์ศรีของพระเจ้าเนี่ยได้สำแดงให้กับเราเปิดเผยกับเราเห็นทางไหนครับ Well, God Himself and the Holy Spirit indwells us. แน่นอนนะครับพระเจ้านะโดยทางพระวิญญาณบริสุทธิ์สถิตอยู่ในเราใช่ไหมครับ And He indwells us in order that we might live out the mission of Jesus. และที่พระองค์ทรงประทับในเราเพื่ออะไรฮะเพื่อเราจะทำพระมหาบัญชาของพระองค์ให้สำเร็จ And so God's glory is revealed when we engage in the ministry of ฉะ reconciliation. นั้นนะครับศักดิ์ศรีและพระสิริของพระเจ้าจะสำแดงและเปิดเผยเมื่อไหร่ครับก็คือเมื่อเรากระทำตามพระมหาบัญชาของพระเจ้าให้สำเร็จ When the church is being the church. เมื่อคริสตจักรของพระเจ้าทำหน้าที่ของคริสตจักรอย่างที่สมควรจะทำ When our lives are marked by joy and love and peace and patience and kindness and goodness and faithfulness and gentleness and self-control. เมื่อชีวิตของเราทั้งหลายเนี่ยนะครับมีชีวิตแห่งความรักความปรับปรุงใจสันติสุขแล้วก็ผลของพระวิญญาณการอดกลั้นใจต่างๆเหล่านี้นะครับสิ่งที่เป็นความดีที่เป็นคุณลักษณะของพระวิญญาณเหล่านี้ที่มันเป็นความสัตย์ซื่อต่างๆเหล่านี้ที่ออกมาเนี่ยคนได้เห็นพระสิริของพระเจ้า The glory of God is revealed in us when we move through life selflessly. พี่น้องครับพระสิริของพระเจ้านะครับจะเปิดเผยเห็นเมื่อเราดำเนินชีวิตในโลกนี้อย่างมีน้ำใจ When we love people radically. เมื่อเรากล้าที่จะรักคน When we live out the truth that it's not we who live, but Christ who lives in us. เมื่อเราดำเนินชีวิตในโลกนี้แต่ไม่ใช่เราดำเนินชีวิตในโลกนี้แต่เป็นพระคริสต์ต่างหากที่ดำเนินชีวิตอยู่ในเรา When we do that in our present suffering, the glory of God is revealed now in us. และเมื่อเราดำเนินชีวิตในความทุกข์ยากลำบากปัจจุบันนะแต่เราดำเนินชีวิตแบบที่ได้พูดไปเมื่อกี้นะครับพระเยซูคริสต์พระสิริของพระองค์ได้สำแดงผ่านชีวิตของเรา But Paul has a little something different than that in mind. พี่น้องครับแต่ว่าเปาโลมีบางอย่างที่ลึกซึ้งกว่านั้นอีกที่จะบอกให้เรารู้ Because he's talking about the glory that will be revealed. เพราะเปาโลกำลังพูดถึงพระสิริที่จะเปิดเผยคืออย่างนั้นแต่จะเปิดเผยให้เราได้เห็น He's talking about this time when Jesus returns and he makes this new heaven and this new earth where we dwell with him forever. เปาโลกำลังจะบอกว่าจะมีวันหนึ่งที่พระเยซูจะเสด็จกลับมาและพระองค์จะแสดงพระสิริของพระองค์แผ่นดินสวรรค์ของพระองค์แผ่นดินใหม่ของพระองค์ให้เราได้เห็น The last part of verse 23, it says, We too wait with eager hope for the day when God will give us our full rights as his adopted children, including new bodies that he has promised us. ในข้อที่23บทที่8นะครับโรมบทที่8ข้อที่3บอกว่าแต่เราทั้งหลายเองผู้ได้รับพระวิญญาณเป็นผลแรกตัวเราเองก็ยังคร่ำครวญคอยการที่พระเจ้าทรงให้เป็นบุตรคือจะทรงให้กายของเราทั้งหลายรอดตาย And so Paul, he speaks to these Christians at Rome. ตอนนี้นะครับเปาโลกำลังพูดกับพี่น้องที่คริสตจักรที่กรุงโรมนะ And he reminds them of the joy that we're going to experience in heaven. แล้วเปาโลนะครับอยากให้เขานึกถึงความชื่นชมยินดีที่เขาจะได้ประสบในแผ่นดินสวรรค์ And that means that no amount of present suffering is able to rob us of that joy. พี่น้องครับแล้วไม่ว่าพี่น้องจะเจอกับความทุกข์ยากลำบากแค่ไหนนะครับความทุกข์ยากลำบากเหล่านั้นไม่สามารถขโมยความชื่นชมยินดีเหล่านี้ไปจากพี่น้องได้ It means that we are not a people of despair, that we are people of hope. เราไม่ใช่คนสิ้นหวังนะครับแต่เราเป็นคนแห่งความหวังครับ And present suffering has this way of revealing what we put our hope in. พี่น้องครับแล้วเวลาความทุกข์ยากในปัจจุบันเนี่ยมันทำให้เราหวังใจในสิ่งที่พระเจ้าตรัสเตรียมไว้ให้กับเราเนี่ยนะ And many people right now are
discovering that what they have been putting their hope in, it doesn't work. แล้วก็พี่น้องครับในยุคปัจจุบันนะครับคนเริ่มมาพบนะครับว่าไอ้สิ่งที่เขาฝากความหวังไว้เนี่ยมันเริ่มไม่เวิร์กแล้วนะครับ Because some people, they put their hope in the stock market. บางคนนะครับตั้งความหวังไว้ที่ตลาดหุ้นนะครับ And some people, they put their hope in a career that they no longer have. บางคนตั้งความหวังไว้ที่อาชีพการงานซึ่งตอนนี้ก็ไม่มีแล้ว And some people put their hope in medical advancement. บางคนเอาความหวังไปตั้งอยู่การวิวัฒนาการทางการแพทย์ But medical advancements, they haven't solved cancer. They're not solving coronavirus, are they? แต่ว่าก็ยังรักษามะเร็งไม่ได้แล้วก็ยังโคโรนาก็ยังมีปัญหาอยู่ Some people, they put their hope in the government and in politics. บางคนก็ตั้งความหวังไว้ที่รัฐบาลแล้วก็การเมือง That never works out. แล้วก็ไม่เคยเห็นประสบความสำเร็จนะครับ If these things alone are the things that you put your hope in, แต่ถ้าพี่น้องตั้งความหวังไว้กับสิ่งเหล่านี้ then of course you're overwhelmed with fear and มัน anxiety. ก็ไม่แปลกนะครับที่ชีวิตเราจะท่วมท้นไปด้วยความกลัวและความกระวนกระวาย If you put your hope in Jesus Christ, แต่ถ้าพี่น้องตั้งความหวังในองค์พระเยซูคริสต์ the one hope that does not disappoint, ความผู้เดียวที่จะไม่ทำให้เราผิดหวัง because our hope is in Him, เพราะว่าความหวังของเราอยู่ในพระองค์ it changes how we respond to our suffering. จึงเปลี่ยนวิธีการที่เราตอบสนองต่อความทุกข์ยากลำบากในสมัยปัจจุบัน How we live in the fallen world. ว่าเราจะดำเนินชีวิตในโลกที่ตกบาปเนี่ยยังไง How we live in a world where coronavirus is spreading throughout the whole ว่า earth. จะดำเนินชีวิตในโลกนี้ที่เต็มไปด้วยโคโรนาไวรัสเนี่ยได้ยังไง So here's what Paul is asking you and I to do. แล้ววันนี้เปาโลขอให้เราพี่น้องทั้งคุณและผมนะครับทำอย่างนี้ He says there are two things I want you to compare side by คือ side. อยากให้เปรียบเทียบเลยเอาสองอย่างมาเปรียบเทียบกัน Over here you have your present sufferings. อย่างแรกเลยนะเอาความทุกข์ยากลำบากต่างๆที่เผชิญในปัจจุบันน่ะมาอยู่ฝั่งหนึ่ง This is everything that you're going through right เอา now. ทุกอย่างเลยมารวมกันเลยว่าตอนนี้กำลังเผชิญอะไร And over here you have your glorious อีก future. ฝั่งหนึ่งเอาสิ่งที่พระเจ้าทรงจัดเตรียมไว้ในอนาคตให้กับคุณมาอยู่อีกฝั่ง Over here is what you're going to experience in heaven forever. สิ่งต่างๆที่คุณจะได้ชื่นชมอย่างนี้และมีประสบการณ์กับพระเจ้าในสวรรค์ตลอดไปเนี่ย And he says if you put these things side by แล้วเมื่อ side, พี่น้องเอาสองอย่างมาตั้งข้างๆกันแล้วเนี่ย you compare this present world with its thorns and thistles, แล้วก็ให้ลองเปรียบเทียบโลกเนี้ยที่เต็มไปด้วยพืชและต้นไม้หนามเนี่ย with the age to come where there are none, กับโลกอีกโลกหนึ่งที่กำลังจะมาถึงที่ไม่มีพืชหนามเลย where there's just a full-on presence of God. มีแต่การทรงสถิตอยู่ด้วยของพระเจ้า You'll see that these things, พี่น้องจะเห็นเลยนะครับว่าไอ้ฝั่งนี้เนี่ย even the worst of them, ถึงแม้ว่าสิ่งที่มันโหดร้ายที่สุดในฝั่งนี้นะครับ tsunamis, สึนามิ virus, ไวรัส floods, การน้ำท่วม and everything else that life throws และ at ไม่ว่าอะไรก็ตามที่โลกนี้มันจะโยนมาใส่เราได้เนี่ยนะครับ you. When we compare it to this over here, เมื่อเราดูนี้เรามาเทียบกับฝั่งนี้ที่พระเจ้าเตรียมให้ it's not even worth thinking about. พี่น้องครับโอ้โหมันไม่จำเป็นต้องไปคิดถึงเลยซ้ำนะ It's nothing by comparison. มันเทียบไม่ได้เมื่อในภาพเปรียบเทียบเนี่ย Right? So it's not Paul. Again, he's not saying, like, he's not minimalizing. อีกครั้งนะครับเปาโลไม่ได้บอกว่าไอ้ตรงนี้เนี่ยมันไม่เจ็บปวดนะครับ But he's saying, like, in comparison, แต่เปาโลบอกว่าโอเคเจ็บปวดแต่เมื่อเทียบกับฝั่งนี้แล้วเนี่ย this is so great อันนี้สุดยอดอะ that this does become very small. ที่จนฝั่งเนี้มันกลายเป็นเล็กไปเลยเมื่อเทียบกับฝั่งนี้อะ So that's what Paul, this is what he offers for those who need hope. และเปาโลกำลังอยากจะนำความหวังนี้มาสู่ทุกคนที่กำลังต้องการความหวัง He says, whenever you need hope, just make this เมื่อ comparison. ไรก็ตามที่พี่น้องรู้สึกต้องการอยากมีความหวังนะครับพี่น้องตั้งมาไว้ข้างหน้าเลยครับผม Don't deny the pain of this ไม่ life. ต้องไปปฏิเสธนะครับว่าโอ้ยเจ็บมันเจ็บครับในโลกนี้ We don't need to pretend that we're not going to get pricked sometimes by the พี่น้อง thorns. ไม่ต้องไปเสแสร้งนะครับว่าดำเนินชีวิตในโลกนี้ไม่เจอหนามเลย It's all real, the suffering that we have. พี่น้องครับการเจ็บปวดมันจริงทั้งนั้นแหละครับ And some people, they might even suffer for the duration of their life. แล้วบางคนนะครับเจอหนามตลอดชีวิตเนี่ย But even so, แต่ถึงแม้อย่างนั้นนะครับ it's got nothing on the joy that is to come. มันเปรียบเทียบไม่ได้เลยกับความชื่นชมยินดีที่จะมาถึง Just imagine that you're in heaven พี่น้องครับจินตนาการพี่น้องอยู่ในสวรรค์ and you run into somebody you know, แล้วก็ในสวรรค์สมมติไปเจอหน้ากันคนรู้จักนะ and you knew that that person, they lived for 62 years, and all 62 years they had a chronic แล้ว illness. ก็พี่น้องไปเจอคนนี้นะสมมติว่าคนนี้เขาเสียชีวิตตอนอายุ62 ปีแล้วก็ก่อน62 ปีเนี่ยเขาเป็นโรคเรื้อรังคือป่วยทั้งชีวิตอ่ะ
and you ask them, hey, how are you doing here in heaven? แล้วพี่น้องก็ถามเป็นยังไงบ้างอยู่สวรรค์เป็นยังไงบ้าง And they're like, well, I've been here 2,365,000 days. ก็อยู่มา2 ล้านกว่าวันแล้วตอนนี้ And it's pretty good. แล้วก็โอเคอยู่นะ Actually, every day is perfect. ทุกวันสมบูรณ์แบบ Right? Never had any problems here. ที่นี่ไม่มีปัญหาเลย Never shed a tear. ไม่เคยมีน้ำตาเลย I get to worship God freely. โอ้โหนมัสการพระเจ้าได้อย่างเสรีด้วย Right? I hang out with Jesus. โอ้โหเดินเล่นกับพระเยซูอีกนะฮะ It's pretty awesome. โคตรเจ๋งเลย And then you're like, man, what about like back on earth, in 62 years, like you suffered a lot. แล้วไอ้62 ปีนั่นแหละเราถามแล้ว62 ปีนั้นโอ้โหทุกข์ยากมากไม่ใช่เหรอ And they're like, oh, yeah, I did suffer a lot. แล้วผมอาจจะนึกได้ใช่เคยทุกข์ยากเหมือนกันนะ But I'd completely forgotten แต่ about มัน it. ลืมไปนานแล้วอ่ะ Right? Actually, I forgot about that like the very first minute that I breathed heaven's air. จริงๆลืมไปตั้งแต่นาทีแรกที่ได้หายใจบนแผ่นดินสวรรค์แล้ว Right? That's what Paul is saying to และ do. นั่นเป็นสิ่งที่เปาโลกำลังบอกให้เราทำครับพี่น้อง I remember 12 years ago when we were first in Thailand. 12 ปีแล้วนะครับเมื่อเราได้มาที่เมืองไทยครั้งแรก We went down to Koh Chang, เราไปเกาะช้างนะครับ my favorite place. ที่โปรดของผมเลยนะครับ Because it's the only beautiful place you can like drive to from Thailand that has a beach เพราะว่า from Bangkok. ในจากกรุงเทพนะครับที่เป็นที่เดียวที่เราสามารถขับรถไปแล้วก็ถือว่าสวยดีมาก Anyway, we were younger and we didn't have kids. ๆตอนนั้นเรายังหนุ่มสาวนะครับแล้วก็เรายังไม่มีลูกนะครับ And I remember the first mistake we got on the Song Tao ก็ความผิดพลาดแรกของเราคือการขึ้นรถ2 แถวนะครับ and like we kind of ended up staying on like backpacker beach. แล้วก็ปรากฏว่าไปจบลงอยู่ตรงที่เป็นหาดของคนที่แบ็คแพ็คนะฮะ But we were not backpackers. แต่ตอนนั้นพวกเราไม่ใช่นักแบ็คแพ็คนะฮะ So I have like nice Samsonite luggage. ผมก็ซื้อกระเป๋าเดินทางอย่างดีเลยของแฟชั่นไนท์เลยนะฮะ But he drops us off at like the backpacker place. แต่ว่าคือ2 แถวเนี่ยเขาดันไปปล่อยเราลงตรงหาดที่เป็นหาดแบ็คแพ็คนะฮะ So to get to the place that we rented on Agoda, แล้วก็เพื่อกว่าจะไปถึงไอ้ตรงที่เราจองผ่าน Agoda นะฮะ I had to try to roll my luggage through the sand. คือผมเนี่ยต้องลากกระเป๋าแซมโซไนท์นะครับผ่านหาดทรายนะครับผม I don't recommend. คือไม่แนะนำให้ทำนะ Impossible. มันเป็นไปไม่ได้เลยนะฮะ So then I have to take this thing and put it on my back. ผมก็ต้องยกขึ้นมานะแล้วแบกไว้ข้างบนข้างหลังผมเองนะ And then I'm like, I know why the backpackers wear it on their back. แล้วผมก็เริ่มเข้าใจแล้วนะว่าคนแบ็คแพ็คนะครับทำไมเขาถึงสะพายนะฮะ Anyway, so we're sweating and we're tired and we're fighting because like I created a terrible experience. ก็เป็นว่าตอนนั้นนะครับผมก็เหนื่อยมากหนักมากนะครับแล้วก็เริ่มทะเลาะกันนะครับเพราะว่าภรรยาไม่พอใจในวิธีการของผมนะ And then we finally get to the bungalow. แล้วเราสุดท้ายนะครับไปถึงบังกะโล And it's like 250 baht per night. พี่น้องครับรถบังกะโลนะถ้าเช่าคืนละ250 บาทนะ I'm like, this is amazing. แล้วถึงรู้สึกมหัศจรรย์เลยนะ Like I can take my sandal and throw it in the ocean. คือมันติดทะเลเลยอ่ะสามารถโดนรองเท้าไปข้างหน้าก็ถึงทะเลแล้วอ่ะ If I stay at a place like this in Florida, ถ้าพี่น้องไปอยู่บังกะโลแบบนี้ที่ฟลอริดานะ it would be 2,000 baht per night, อย่างน้อยก็คือละ 2,000 นะ right? Because it's on the beach. เพราะอยู่บนหาดทรายเลยนะ So I think it's perfect. เพราะฉะนั้นผมก็เลยคิดว่ามันสมบูรณ์แบบเลยนะ Then we step inside. แต่แล้วเราก็เข้าไปข้างในฮะ It's just this wooden bungalow with many holes where the light is coming ก็ through. เป็นบังกะโลที่มีรูเพียบเลยนะฮะแล้วก็แสงลุกเข้ามาจากทุกช่องทางนะครับผม And there's just a mattress with mosquito net. แล้วก็เป็นที่นอนปูพื้นนะฮะแล้วก็มีมุ้งนะ And Bobby Joe's like, บอกพี่ภรรยาผมนะสายหัวแล้วก็บอกนะ right? And I convinced her, hey, just one night, let's give it a try. ผมก็พยายามโน้มน้าวเธอนะครับว่าคืนเดียวขอสักคืนเดียว And then she sees the spider. แล้วปรากฏว่าเธอก็หันไปเจอแมงมุมตัวหนึ่งครับนะฮะหนักเลยคราวนี้ But I did eventually convince her just one night, and then there's a 4-star hotel right over there. แล้วก็คือผมก็โน้มน้าวสุดท้ายนะจนยอมนะเพราะว่ามองไปอีกเยื้องนิดนึงนะครับเป็นโรงแรม4 ดาวนะฮะ And we'll go there tomorrow. แล้วก็บอกเธอว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวพาไปที่นั่น But here's the comparison, right? พี่น้องครับเปรียบเทียบนะ
Like the comparison is that when we're in heaven, เมื่อเราอยู่สวรรค์นะครับ like our worst day on earth, วันที่แย่ที่สุดในโลกนี้นะ or our worst day in heaven, วันที่แย่ที่สุดในสวรรค์นะ it would be like having to stay like one night in a place like ส that. มมุติว่าเปรียบเทียบกับอยู่คืนหนึ่งในบังกะโลนะ Right? It's just there's no comparison between heaven คือ and มัน earth. คือมันเปรียบเทียบกันไม่ได้เลยนะ Right? Like heaven is 5-star สวรรค์นะครับคือโรงแรม5 ดาวเลยนะครับ all the time, 10 stars. 10 ดาวเลยนะ You have to make like a new amount of stars. ก็ต้องคิดระบบวัดดาวใหม่ขึ้นมาเลยนะ All right. So Jesus, he reverses the curse. He gives us a hope that can never be shaken. พระเยซูนะครับพระองค์ได้ให้ความหวังกับเราเป็นความหวังที่ตั้งมั่นไม่หวั่นไหว He goes on to write in verse 20. ในข้อที่20นะครับของพระธรรม Go ahead, 20 to 23. I'll read it first. Against its will, all creation was subjected to God's curse. But with eager hope, the creation looks forward to the day when it will join God's children in glorious freedom from death and decay. For we know all creation has been groaning as in the pains of childbirth right up to the present time. And we believers also groan, though we have the Holy Spirit within us as a foretaste of future glory. For we long for our bodies to be released from sin and suffering. ในข้อที่20นะครับบอกว่าเพราะว่าสิ่งเหล่านี้ต้องอยู่ในอำนาจของอนิจจังไม่ใช่ตามใจชอบของตนเองแต่เป็นไปตามที่พระเจ้าได้ทรงให้เขาอยู่นั้นโดยมีความหวังว่าสรรพสิ่งเหล่านั้นจะได้รอดจากอำนาจแห่งความเสื่อมสลายและจะได้เข้าในเสรีภาพและศักดิ์ศรีแห่งบุตรทั้งหลายของพระเจ้าเรารู้อยู่ว่าบรรดาสรรพสิ่งที่ทรงสร้างนั้นกำลังพรั่งพรวญและผจญความทุกข์ยากด้วยกันมาจนถึงวันนี้และไม่ใช่เท่านั้นแต่เราทั้งหลายเองด้วยผู้ได้รับพระวิญญาณเป็นผลแรกตัวเราเองก็ยังพรั่งพรวญคอยการที่พระเจ้าจะทรงให้เราเป็นบุตรคือที่จะให้ร่างกายของเราทั้งหลายรอดตาย So he uses this illustration of childbirth. ก็ตรงนี้นะครับถ้าเป็นภาษาไทยมันไม่ชัดแต่ว่าเป็นภาษาอังกฤษเนี่ยหรือภาษาต้นฉบับเนี่ยเขาจะพูดถึงเป็นเปรียบเทียบความเจ็บปวดเหมือนการคลอดลูก In order to give us perspective on the pain of this life. คือเหมือนกับว่าเพื่อให้เราเข้าใจชีวิตอะ So what are two of the most painful things that people can endure physically? พี่น้องครับถ้าพูดถึงความเจ็บปวด2อย่างที่แบบโหดสุดๆเลยในชีวิตมนุษย์คืออะไรฮะ One is one that men will never know about. อันแรกครับก็อันที่ผู้ชายเราจะไม่มีวันเข้าใจนะฮะ Anybody here ever given birth? ก็สำหรับคนที่เคยคลอดลูกนะครับ Anybody out there? ที่อยู่ทางบ้านนะครับ Yeah, like people that aren't men. ก็คือผู้ชายคนที่ไม่ใช่ผู้ชายนะครับ They have or maybe they will. ที่เคยคลอดลูกหรือว่าในอนาคตจะมีลูกนะ And I'm thankful that I don't have to experience the pain that they go through. ขอบคุณพระเจ้านะครับที่ผมไม่ต้องเผชิญนะครับ What's another pain that has been described as one of the worst pains you can go through? และอีกความเจ็บปวดหนึ่งคืออะไรครับที่แบบโหดมากๆเลย Passing a kidney stone. คือเขาเรียกว่านิ่วเหรอนี่มันจะนิ่วนะจะนิ่ว Has anybody here ever done that? มีใครเป็นไหม Okay, so my wife, ภรรยาผมนะ she did both. เคยทั้งคู่เลยนะเคยทั้งมีลูกแล้วก็มีเป็นนิ่วอะไรพวกนี้นะ You know, a couple of times she had babies. ก็มีลูก2 ทีนะครับลูกผม And she tried to have them the normal way, but actually, like, she ended up having C-section for both. คือจริงๆแล้วภรรยาอยากจะคลอดธรรมชาติแต่ว่าสุดท้ายไม่ไหวก็ผ่า But even leading up to that was very painful. แต่แม้กระทั่งตัดสินใจผ่าเนี่ยไอกระบวนการกว่าจะได้ผ่าเนี่ยนะมันก็เจ็บมากนะฮะ And of course, if it would have come out naturally, that would have been even more painful. แต่แล้วสุดท้ายนะก็คือว่าพอพยายามจะคลอดเองไม่ได้แล้วก็ต้องมาผ่าเนี่ยมันยิ่งเจ็บกว่าเดิมถูกไหมฮะ And she said when she had the kidney stone pass through her body, แล้วก็ตอนที่เป็นนิ่วเนี่ยนะฮะ that was the most painful thing she had endured before having the baby. ตอนนั้นภรรยาเป็นอยู่ก่อนที่จะมีลูกใช่ไหมก็แบบเหมือนกับเป็นแล้วรู้สึกเจ็บมากตอนนั้นแต่ว่าพอมีคลอดลูกเนี่ยนะครับ So my poor wife has experienced both of these things. คือมันเจ็บมากเลยนะแต่ภรรยาเนี่ยกำลังจะบอกว่าภรรยาเนี่ยเคยเจอเจ็บตัวมาเยอะมากนะ But I can tell you, in one of those experiences, like she endured pretty well. แต่ว่าคือในด้านหนึ่งก็คือว่าตอนที่เขาเรียกว่าทนได้ดี Right? And she faced it
like this sense of joy. คือเผชิญกับการคลอดลูกนะเผชิญแบบอดทนได้ดีแล้วก็แบบว่ามีความชื่นชมยินดีในการอดทนด้วยอ่ะ Because it's a similar pain that you have when having a baby and having a kidney stone. คือแน่นอนนะครับมันก็เจ็บตัวทั้งสองกรณีถูกไหมฮะ But two very different results. แต่ว่าพอเจ็บเสร็จแล้วเนี่ยผลมันคนละเรื่องกันเลยถูกไหมฮะ Right? Like you suffer through having the baby and delivering the baby, and what do you have at the end? คือถ้าเกิดคลอดลูกนะเจ็บมากก็จริงแต่พอจบกระบวนการแล้วเกิดอะไรขึ้นฮะ You have a baby. ก็มีลูกใช่ไหมฮะ Right? So you're like, okay, well, everything I just went through, I think that was worth it. ก็คือพอจบปุ๊บก็รู้สึกว่าไอ้สิ่งที่ทนมาเมื่อกี้ทั้งหมดนะโอ้มันคุ้มเหลือเกินกับลูกที่อยู่ข้างหน้า I think I'd even do that again. แล้วก็กลับคิดว่ามีอีกสักคนก็ยังดีนะเนี่ยอะไรเนี่ย And people come into the hospital and they want to hold your baby and you're taking pictures of the baby. แล้วก็เริ่มก็มีคนเข้ามาในโรงพยาบาลในห้องเรานะฮะแล้วก็มาดูลูกเรามาถ่ายรูปลูกเรานะ Right? You call people and you FaceTime and you celebrate. แล้วก็พี่น้องก็ก็โทรหาทุกคนเลยนะฮะแล้วก็เฟซไทม์นะฮะแล้วก็เฉลิมฉลองกันใหญ่เลยนะ Is that what you're doing when you pass a kidney stone? ตอนพี่น้องเป็นนิ้วพี่น้องเป็นอย่างนั้นไหมฮะ You call people and say, you have to go to the hospital and celebrate. โอ้มาลงมาหน่อยมาเฉลิมฉลองเป็นนิ้วหน่อยมีไหมครับ I have this beautiful kidney stone. You want to have your picture taken with มี it? ใครอยากถ่ายรูปด้วยไหม Right? No, nobody does ค that. งไม่มีนะฮะ And nobody says, man, I would love to do that again. แล้วก็มีใครบอกว่าโอ้อยากไปอีกสักรอบหนึ่งมีไหมฮะ Right? So there's one kind of pain that you go through, and you have this willingness to go through it again and again. ฉะนั้นนะครับมันมีความเจ็บปวดประเภทหนึ่งใช่ไหมที่แม้เจ็บปวดจริงนะแต่ว่ายังพร้อมที่จะเผชิญกับความเจ็บปวดแบบนี้อีกซ้ำแล้วซ้ำเล่า But there's this other pain, and you're like, no, I don't want to any part of that. แต่อีกแบบหนึ่งคือขอชีวิตนี้ไม่เอาแล้วนะ And what Paul is talking about is childbirth, because he's saying it's the kind of pain that, like, when you come out on the other side, it's full of joy. แล้วก็เปาโลกำลังพูดถึงความเจ็บปวดในลักษณะของการคลอดลูกเนาะที่แม้จะต้องเจ็บปวดมากเนาะแต่พอมันจบกระบวนการแล้วมันชื่นชมยินดีมากกว่า Like what we're experiencing when we're ultimately going to come out in heaven, it can be experienced with peace and with joy even in the suffering. พี่น้องครับฉะนั้นนะครับสิ่งที่เราจะได้เมื่อสุดท้ายที่เราอยู่ไปที่สวรรค์เนาะตรงนั้นเนี่ยเมื่อก่อนไปถึงตรงนั้นเนี่ยเรายังสามารถที่จะมีความชื่นชมยินดีและสันติสุขตลอดทางก่อนจะไปถึงด้วยความอดทนได้เพราะสวรรค์ที่มันรอเราอยู่ Another thing I noticed in Romans 8, this section, แล้วก็อีกอันหนึ่งนะครับในบทที่8นะครับมีอีกส่วนหนึ่งนะครับ is that there's a word that shows up 3 different times. เป็นคำที่ปรากฏในบทนี้3ครั้งนะครับ It's this word wait. คือคำว่ารอคอย Does it feel like we're doing a lot of that in recent weeks? พี่น้องครับในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานี่เรารู้สึกรอคอยมากๆเลยไหมฮะ Waiting. รออยู่นั่นนะ Anybody feel like your life is kind of stuck on hold? มีใครรู้สึกว่าตอนนี้ชีวิตเหมือนกดสต็อปไหมฮะกดหยุดเล่นนะ You're just waiting to see what rule our country is going to make next. บางคนต้องนั่งจดจ่อนะคอยดูนะว่าจะประกาศอะไรมาอีกนะฮะ And just waiting to see these numbers come บางค down. นก็จอดูที่จอนะว่าเมื่อไหร่ตัวเลขคนตายจะลงนะ Just waiting for life to get back to normal. บางคนก็รอเหลือเกินที่จะกลับไปใช้ชีวิตตามปกติได้อีกครั้ง And here Paul uses that word wait. แล้วตรงนี้นะเปาโลบอกว่ารอคอย Verse 23 says we wait eagerly. และตรงนี้บอกว่าเรารอคอยเนี่ยอย่างแบบรอคอยแบบมาก Verse 25 he says we wait patiently. แล้วก็25บอกว่าเราเพียรรอคอย Well, check out what he said in verse 19. แล้วก็19ครับพี่น้องลองดู We wait with eager anticipation. เรามีความเพียรรอคอยปรารถนา That describes how Christians wait. พี่น้องครับคำเหล่านี้เป็นคำที่อธิบายว่าคริสเตียนควรรอด้วยท่าทียังไง As we live in this fallen world, พี่น้องครับในขณะที่เราดำเนินชีวิตในโลกนี้ที่ตกบาป as we find ourselves in the middle of this epidemic, ในขณะที่เราค้นพบว่าตัวเองเราอยู่ในวิกฤตการณ์เหล่านี้นะครับ we alone in this world เราเท่านั้นเลยนะครับในโลกนี้ are able to wait with eager ที่ anticipation. จะสามารถเพียรรอคอยถ้าปรารถนาได้ Right? So every summer, we go back. พี่น้องครับทุกซัมเมอร์นะครับผมและครอบครัวกลับบ้านนะครับ And it's usually in the month of May แล้วก็ส่วนใหญ่จะเป็นเดือน5นะครับ that my mom ที่แม่ของผมนะครับ
and my stepdad แล้วก็พ่อบุญธรรมของผมนะครับ and Lexi and Jude's grandma แล้วก็คือเป็นยายย่าของจูดนะครับ and their great grandma แล้วก็ทวดของพวกเขานะครับ and many other people back in America. แล้วก็พวกญาติทั้งหลายของเราที่อยู่ที่อเมริกา In May ในช่วงเดือน5นะครับ they get very excited พวกเขาตื่นเต้นมากนะครับผม because Lexi and Jude, not Bobby, John, Matt, Lexi and Jude are coming back. คือเขาไม่ตื่นเต้นที่ผมกับภรรยาจะกลับไปนะเขาตื่นเต้นเพราะว่าลูกเราจะกลับไปนะครับจูดกับเล็กซี่นะครับผม Right? They're gearing up. They're going and maybe buying some gifts for the children when they get พวก back. เขานะครับเตรียมตัวกันยกใหญ่เลยนะครับซื้อของขวัญไว้เตรียมต้อนรับนะ They don't see the kids for a year at a time or 10 months คื at อ a เขาไม่ time. เห็นหลานของพวกเขาอ่ะเป็นปีนะ So you can imagine how excited they are. แล้วก็พี่น้องลองจินตนาการความตื่นเต้นของปู่ย่าตายายเหล่านี้ How many of you remember your first date? มีใครจำได้ไหมครับตอนไปออกเดทครั้งแรกเป็นยังไง And I want you to think about like the date itself when everything might have gone terribly wrong. ก็ไม่ต้องคิดตอนที่ออกเดทนะเพราะว่าออกเดทแรกนั้นอาจเจ๊งเป็นเม่นท่านะฮะ But think about before the date. แต่เอาเป็นว่าคิดถึงวันก่อนวันเดทแล้วกันอ่ะ She said yes or he said yes. เมื่อเธอคนนั้นหรือเขาคนนั้นตกลงจะไปออกเดท You're waiting for him to pick you up or he's waiting for you to pick ก็ him พี่ up. น้องรอเขาคนนั้นมารับหรือพี่น้องรอจะไปรับเธอคนนั้นใช่ไหม You remember that excitement? พี่น้องจำความตื่นเต้นได้ไหมครับ Somebody likes me. โอ้มีคนชอบฉันด้วยนะเนี่ย Somebody wants to go out and have dinner. มีคนอยากไปกินข้าวเย็นกับฉันด้วยเนี่ย This is pretty awesome. มันเจ๋งพอสมควรเลยนะเนี่ย I can't wait to do this. ขอให้อดทนไม่ไหวแล้วนะ That's what Paul's talking about. This is how every Christian should live every day. แล้วเปาโลกำลังบอกว่าคริสเตียนควรดำเนินชีวิตแบบนี้ทุกวัน That we wait with eager anticipation, คือเราเพียรรอคอยปรารถนา with great excitement, คือด้วยความตื่นเต้น right? Not to wait fearfully, ไม่ใช่กลัวรอแบบกลัว not to be anxious, ไม่ใช่รอแบบกังวลน่ะ not to give up hope. ไม่ใช่รอแบบไม่มีหวังอ่ะ No, he says be joyful, แต่จงชื่นชมยินดี be excited, ตื่นเต้น be confident. มั่นใจ Right now, what's happening is not the best thing that could have happened. พี่น้องครับสิ่งที่เกิดขึ้นในโลกนี้เนี่ยมันไม่ใช่สิ่งที่ดีนะครับ Even in the days before the virus came, ถึงแม้ว่าที่ก่อนจะมีเรื่องไวรัสแล้วนะ and I promise you, after the virus goes away, และถึงแม้ว่าเรื่องไวรัสมันจบไปแล้วนะ most of your days are not going to go the way that you want them to go. วันต่างๆของเรานะครับมันก็ไม่เป็นไปตามที่เราอยากจะให้มันเป็นหรอกครับ Most of my days are not going to go the way I want them to ยอม go. รับขนาดชีวิตผมนะทุกวันในชีวิตของผมมันยังไม่เป็นอย่างที่ผมอยากจะให้เป็นเลยนะ But heaven awaits. แต่สวรรค์รออยู่ Our King is coming. กษัตริย์ของเรากำลังจะมารับเราอ่ะ We have an eternity in the full-on presence of God. และเราจะได้ใช้เวลาที่นั่นนิรันดร์กับพระเจ้า We just end with this thought. ผมอยากจะจบลงด้วยข้อคิดนี้นะครับ Many of us may not know this, บางคนยังไม่ได้รู้เรื่องนี้นะ but I love church history, so I do. แต่ผมชอบอ่านประวัติศาสตร์ที่จะจัดมากนะ In the 2nd and 3rd and 4th centuries, ในศตวรรษที่2 3 4 there came about 3 devastating plagues, ในศตวรรษที่2 3 4เนี่ยมีโรคระบาดที่รุนแรง all within this Roman Empire, the Roman Empire that Christians came to exist in. ในนั้นเนี่ยจะเป็นยุคของอาณาจักรโรมเนาะแล้วก็ยุคอาณาจักรโรมก็เป็นยุคที่คริสตจักรตั้งขึ้นเนาะแล้วก็มีในศตวรรษที่2 3 4เนี่ยมีโรคระบาดเกิดขึ้น The empire that the church was born into. แล้วก็คริสตจักรของพระเจ้าเนี่ยก็เริ่มต้นตั้งในช่วงนั่นแหละครับอาณาจักรโรม The first plague killed 1/4 of the whole population. แล้วก็ในการโรคระบาดครั้งที่1นะครับประชาชน1 ใน 4ของโลกตาย During the second plague, at the height of the second plague, there were 5,000 people dying every day. ครั้งที่2คนตายวันละ 5,000 คน And then the third plague, one historian, he describes it like this. แล้วก็ครั้งที่3นะครับมีนักประวัติศาสตร์ที่บันทึกไว้นะครับเขาบันทึกไว้อย่างนี้นะ He said it consumed every household. คือบอกว่าโรคระบาดเนี่ยมันกินกลืนกินทุกบ้านทุกครัวเรือน Weeping and wailing filled the air in every market and every street corner. เสียงคร่ำครวญร้องไห้นะครับดังอยู่ทุกมุมตลาด And if you went outside your home, และถ้าเราออกไปอยู่ข้างนอกบ้าน the only thing that you saw, the only people you saw, คนที่พี่น้องเห็นอยู่บนถนน were people that were mourning the loss of a loved one. ก็คือคนที่กำลังร้องไห้
กับชีวิตที่เขาสูญเสียไป we haven't had that picture yet here in Thailand, and we pray that we พี่ don't. น้องครับในปัจจุบันเรายังไม่เห็นภาพนั้นเกิดขึ้นนะแล้วเราอธิษฐานไม่อยากเห็นภาพนั้นเกิดขึ้น I imagine the people down in Phuket and other parts of Thailand did have this kind of experience with the tsunami. บางที่นะครับที่ภาคใต้ของเราที่มีสึนามิเนาะคนที่นั่นน่าจะเคยร้องไห้แบบนั้น This is certainly an experience of many people in Italy and Spain and New York City right แต่ now. วันนี้นะครับคนที่นิวยอร์กอิตาลีสเปนกำลังร้องไห้แบบนั้น And even if the virus never does that much damage here, นะครับถึงแม้ว่าไวรัสเนี่ยในเมืองไทยอาจจะไม่ได้รุนแรงขนาดนั้น it's still causing people to experience all kinds of grief and fear and anxiety that would have swept through ancient Rome also. แต่ว่ามันก็เป็นความกลัวแบบเดียวกันกับที่เคยผ่านไปในกรุงโรมเมื่อศตวรรษแรกๆนะครับ And here's the cool thing that history shows us. และสิ่งหนึ่งที่ประวัติศาสตร์ได้สอนเรา The direct descendants of the people to whom Paul is writing in Rome คนพี่น้องที่คริสตจักรโรมที่ปอโลเขียนจดหมายฉบับนี้ไปหาเขานะครับ and their direct descendants แล้วลูกหลานของคริสตจักรเนี้ย would live through each of these plagues. คริสตจักรเนี้ยเขาอยู่รอดพ้นโรคระบาดเหล่านี้ไปได้ And the way that they responded to what was happening around them would change the course of human แล้ว history. พี่น้องรู้ไหมครับผู้เชื่อคริสตจักรโรมอะพฤติกรรมของวิถีชีวิตของเขาเนี่ยได้เปลี่ยนประวัติศาสตร์ไปเลย It would be one of the keys to the spread of the gospel in the ancient world. ชีวิตของเขานะครับทำให้พระกิตติคุณแผ่แพร่ไปทั่วอาณาจักรโรมเลย The people around them are caught up in the thorns and the thistles. คนรอบตัวของคริสตจักรพวกเขาเนี่ยในคริสตจักรเนี่ยถูกพันไปด้วยหนามแล้วก็พืชหนามเต็มไปหมด They have these devastating plagues happening. มองไปที่ไหนก็มีแต่โรคระบาด And they looked upon the Christians and they saw how they responded, and untold thousands of people came to Christ. แต่ว่าคนที่เขาไม่รู้จักพระเจ้าเนี่ยเขามองมาในคริสตจักรแล้วเห็นคนคริสตจักรตอบสนองไม่เหมือนเขาอ่ะคนมากมายกลับมาเชื่อพระเยซูของพวกเรา An ancient historian describes Christians in that time like this. จนมีนักประวัติศาสตร์นะครับมาบันทึกว่าเขาอธิบายเขียนถึงพวกคริสเตียนเขียนไว้อย่างนี้เลยในประวัติศาสตร์ He said the Christians during the time of the plagues บอกว่าพวกคริสเตียนเนี่ยในช่วงที่มีโรคระบาดนั้น were a community of people เป็นชุมชนของกลุ่มคนหนึ่ง who showed love and loyalty and who sacrificed themselves to care for the sick with no regard for themselves. ก็คือเป็นคนที่มีความรักมีความจงรักภักดีและแสดงความเอาใจใส่คนเจ็บป่วยโดยเสียสละเอาใจใส่คนเจ็บป่วยโดยไม่คิดถึงตัวเองเลย There are people who are sick and there are people who are dying. มีคนในเวลานั้นมีทั้งคนป่วยและมีคนตายนะ And the rest of the Roman world ran away from those people. แล้วปรากฏว่าคนทั่วอาณาจักรโรมเนี่ยวิ่งหนี If you see somebody, we all go to Mall Ramkhamhaeng after this. สมมติว่าเราออกไปแล้วก็ไปมหาวิทยาลัยรามคำแหง And we see somebody and they just start coughing and they fall on the floor. แล้วพี่น้องเห็นคนหนึ่งนะครับไอทีหนึ่งแล้วก็ล้มลงที่บนพื้นดิน Do you think people are going to go running to them? พี่น้องคิดว่าคนจะวิ่งเข้าไปดูเขาไหมฮะ Or do you think people are just going to like scatter? หรือพี่น้องคิดว่าคนจะแตกกระจายไปเลยนะ I think most people are going to scatter. ผมคิดว่าจังหวะนี้คนวิ่งหนีนะ And what he's saying is the Christians did not scatter. แต่นักประวัติศาสตร์คนนี้เขาบอกว่าพวกคริสเตียนมันไม่เป็นงั้นน่ะ The Christians weren't afraid of dying. พวกคริสเตียนมันไม่กลัวตายอ่ะ The Christians were afraid not to love. พวกคริสเตียนเขากลัวที่จะไม่แสดงความรัก Right? And so they saw this as an opportunity. ฉะนั้นนะครับคริสตจักรในเวลานั้นเห็นเป็นโอกาสเลยครับ They brought bread to the hungry. เขาเอาขนมปังไปแจกคนหิว They gave shelter to the people that had been displaced. เปิดบ้านให้คนได้พักอาศัย They did whatever they could while the world around them just sat there paralyzed with fear. ในขณะที่ทั้งโลกนะครับถูกทำให้เป็นเหมือนอัมพาตไปด้วยความกลัว The world around them was selfish. โลกรอบๆตัวเห็นแก่ตัว They said, we don't want to get the virus. คือบอกว่าฉันไม่อยากติดโรคอ่ะ So we're going to stay away from the sick and stay away from the เพราะฉะนั้น dying. เราหลบหนีไปให้ไกลคนเจ็บป่วยให้มากที่สุดแล้วกัน And the Christian said, it doesn't matter if I get the virus. แต่คริสเตียนบอกว่าไม่เป็นไรถ้าฉันจะติดไวรัส Because I've done the comparison thing. เพราะฉันมานั่งเปรียบเทียบแล้วไง And this is what I have coming. และสิ่งเนี้ยฉันรออยู่ Right? And so I'm not really worried about death. ฉะนั้นความตายเนี่ยไม่ได้กังวลเท่าไหร่ I'm worried about loving people the way that Jesus did. แต่กังวลว่าอยากจะรักคนให้เหมือนที่พระเยซูรักเขา
right? And so because of this, the historian writes, ฉะนั้นนะครับนักประวัติศาสตร์ก็เขียนบันทึกต่อไปในประวัติศาสตร์ the Christians' praises were sung on every side and every street corner, and all men glorified the God of the Christian. พี่น้องครับนักประวัติศาสตร์บันทึกว่ามีเสียงร้องสรรเสริญพระเจ้าออกทุกหัวมุมถนนนะครับและพระเจ้าได้รับเกียรติผ่านจากของ What happened is that Christians outloved the whole human race. พี่น้องครับพูดง่ายๆนะครับความรักของผู้เชื่อนะครับชนะใจของคนทุกชาติ They loved infinitely more than the people around พี่ them. น้องครับความรักของผู้เชื่อนะครับมีมากกว่าความรักของคนในโลกนี้ When you looked over the world in the time of those plagues, เมื่อพี่น้องดูในประวัติศาสตร์เลยนะครับในสถานการณ์ที่มีโรคพิบัติโรคระบาดเหล่านี้ you could find no one like them. ไม่มีคนอื่นที่เหมือนคริสเตียนเลย They weren't discouraged. พวกเขาไม่ท้อแท้ They weren't distressed. พวกเขาไม่เครียด They weren't downtrodden and hopeless. เขาไม่รู้สึกหมดหวังสิ้นไร้กำลังใจ They were hopeful, แต่เขามีความหวัง joyful, เต็มด้วยความชื่นชมยินดี faithful. และก็สัตย์ซื่อ One, because of the hope of heaven. อย่างที่หนึ่งเพราะเขาหวังในแผ่นดินสวรรค์ They see this and say it's a light and momentary affliction, เขามองว่าโอ้ยมันเป็นความทุกข์ยากลำบากเล็กๆน้อย a present suffering that doesn't compare with ๆความ heaven. ทุกข์ยากที่มันเทียบไม่ได้เลยกับแผ่นดินสวรรค์ And two, because they recognize this is our opportunity to reveal Christ to the world. และอย่างที่สองนะเขาบอกว่านี่แหละเป็นโอกาสที่จะประกาศพระเยซูให้โลกได้รู้จัก You and I, we all know many people that maybe reject Christianity intellectually. พี่น้องครับเราคงจะรู้จักหลายคนเนาะที่เขาปฏิเสธความเชื่อคริสเตียนเพราะเขาคิดว่าเขาฉลาดอะไรแบบนี้นะครับแบบว่าเป็นงมงายอะไรแบบนี้นะ They think, well, I don't believe in miracles. เขาบอกโอ้ยพวกเชื่ออัศจรรย์เนี่ยมันเชื่อเรื่องการอัศจรรย์นี่มันแบบงมงายนะ Or I believe it's science versus faith, and I choose คือ science. แบบบางหัวเชื่อแต่วิทยาศาสตร์อย่างเดียวไม่ต้องเชื่อเรื่องความอื่นศาสนาไม่เอาวิทยาศาสตร์อย่างเดียว Like we all know these people that have these objections to our faith. พี่น้องครับเรารู้จักหลายคนแหละครับที่เขาเรียกว่าอะไรข้อปฏิเสธความเชื่อของเราต่างๆนานาเนาะ But at the end of the day, action can speak louder than words. แต่สุดท้ายแล้วนะครับสิ่งที่มันดังกว่าคำพูดก็คือการกระทำ I've never met anybody that said, well, I debated this guy and I was led to Jesus. ผมไม่เคยเห็นสักคนหนึ่งเลยนะครับที่เถียงกันไปเถียงกันมาจนเถียงแล้วมาเชื่อพระเยซูอะไรแบบนี้นะ Right? I've never met anybody that had enough conversations where they were ultimately convinced. คือแบบเหมือนกับมาทะเลาะกันจนแบบฝ่ายหนึ่งเชื่ออะไรอย่างเงี้ยนะ Like pretty much like all the Christians that I know, ส่วนมากนะครับคริสเตียนที่ผมรู้จักนะ and myself included, รวมถึงตัวผมด้วย like our heart was moved. ที่เรามาเชื่อเพราะว่าเรารู้สึกหัวใจของเราได้ถูกสัมผัส It's not to say our mind wasn't involved, ไม่ได้แปลว่าเราแบบเชื่อแต่ใจไม่ได้คิดอะไรนะ but the greatest thing that we can speak to in times like these is not to do apologetics. คือพี่น้องครับในเวลาแบบนี้มันไม่ใช่เวลาที่อาจจะแบบไปพูดหลักการอะไรมากนะ It's to love. แต่รักมาก It's to outlove the rest of the ๆแล้ว world. ก็รักให้มากกว่าโลกนี้รักพวกเขา So my prayer for our church คำอธิษฐานของผมนะครับสำหรับคริสตจักรที่นี่นะ is that we would take this message and apply it for our own good. พี่น้องครับขอให้เราเนี่ยเอาพระวจนะของพระเจ้าตอนนี้มาใช้ในชีวิตของเราส่วนตัวเพื่อแน่นอนเพื่ออย่างที่หนึ่งประโยชน์ของตัวเองนะ To say, hey, in the midst of the coronavirus, in the midst of the fallen world we live in, เพื่อที่เราจะสามารถพูดได้ว่าไงรู้ไหมว่าแม้ในโลกที่มันตกบาปเนี่ยแม้ท่ามกลางวิกฤตไวรัสเนี่ย because Jesus has gone ahead of me, แต่เพราะพระเยซูคริสต์เนี่ยได้เสด็จนำหน้าเรา and he wore the thorns, และพระองค์ได้สวมมงกุฎหนามเนี่ย and he hung on the และ cross, พระองค์ทรงถูกตรึงที่ไม้กางเขนเนี่ย and then he came back up. และพระองค์เป็นขึ้นมาอีกเนี่ย There's a certain way that I'm going to live เราจะดำเนินชีวิตไม่เหมือนเดิม joyfully and faithfully with eager ชื่น anticipation. ชมยินดีสัตย์ซื่อและเพียรรอคอยปรารถนา But it's not just about me and what I get at the end of พี่น้อง this. ครับแล้วมันไม่ใช่แค่เป็นเรื่องเกี่ยวกับตัวเรานะว่าเราจะได้อะไรรู้สึกยังไงนะ It's about everybody around แต่ me. มันเกี่ยวกับคนที่รอบตัวเราด้วยนะ It's about all these people that don't know him เกี่ยวกับคนเหล่านั้นรอบตัวเราที่ยังไม่รู้จักพระเจ้าเลยอ่ะ and what a perfect time it is for us to
to show them who He is. ผมว่าแล้วมันจะเหมาะสมอะไรกว่าเวลานี้ครับที่เราจะบอกเขาว่าพระเยซูผู้นี้เป็นใคร So I hope that this builds us up. นะครับขอให้ทำตอนนี้นะครับสร้างเราขึ้น And as the virus spreads across the whole และ world, ในขณะที่ไวรัสก็กำลังแพร่ไปทั่วโลกเนี่ยนะฮะ my question is, คำถามของผม will we spread the gospel across the ends of the ธุร earth? กิจของพระเจ้าจะถูกแผ่แพร่ไปทั่วโลกแบบนั้นไหม Because I guarantee you that our God is more powerful than the ผม virus. สัญญาได้เลยนะว่าพระเจ้าของเราฤทธิ์อำนาจเข้มแข็งกว่าไวรัส And He lives in us. และพระองค์ดำรงอยู่ในชีวิตของเรา So let's take the gospel to the world. ฉะนั้นให้เราเอาพระกิตติคุณของพระองค์แผ่แพร่ไปในโลกนะครับ Let's pray. อธิษฐานด้วยกันครับ Father, พระบิดาเจ้า I pray for everyone in this room, ข้าพระองค์ขอบคุณพระองค์และอธิษฐานทุกคนในห้องนี้ everyone who is watching. และทุกคนที่กำลังชมอยู่ Pray that we would just allow you to change us. พระเจ้าเราขอพระองค์ที่จะให้เราที่จะยอมให้พระองค์เปลี่ยนเรา Allow your word to penetrate us. ยอมให้พระวจนะของพระองค์เข้ามาในใจของเรา And that we just wouldn't live with excitement on Sunday when we look at the word, แล้วก็ไม่แค่ตื่นเต้นเฉพาะวันอาทิตย์ที่เราเปิดพระคัมภีร์เท่านั้น but that we would consistently, that we would daily live with this excitement, this joy, and this eager แต่ anticipation. เราจะดำเนินชีวิตทุกวันด้วยความตื่นเต้นด้วยความชื่นชมยินดีด้วยเพียงท่ารอคอยปรารถนาพระองค์ That we know that nothing and no one can steal our joy, พระเจ้าเพราะเรารู้ว่าไม่มีใครหรือสิ่งใดสามารถขโมยความชื่นชมยินดีของเราไปได้ not a virus, แม้กระทั่งไวรัสก็ไม่อาจเอาไปได้ not a tsunami, สึนามิก็เอาไปไม่ได้ not any sickness, ไม่ว่าความเจ็บป่วยใดๆก็เอาไปไม่ได้ because heaven is so great. เพราะว่าสวรรค์นั้นสุดยอดจริง Because you are there. ๆพระเจ้าเพราะพระองค์อยู่ที่นั่น Father, we thank you that you are the God that invites us to come before you now, พระเจ้าเราขอบคุณพระองค์ที่พระองค์ได้เปิดประตูเชิญเราเข้ามาอยู่เฉพาะพระพักของพระองค์ to stand before you in your throne room ที่จะสามารถยืนเฉพาะพระพักของพระองค์หน้าบัลลังก์ของพระองค์ and to speak to you, แล้วก็สามารถพูดกับพระองค์ได้ to lay our hearts bare before you. สามารถเทใจของเรากับพระองค์ได้ And the great prayer that I have for all of us และคำอธิษฐานที่ข้าพเจ้าอธิษฐานในวันนี้ is not simply that we would be edified, พระเจ้าไม่เพียงแต่เพื่อพวกเราจะได้รับการเสริมสร้าง but that we would use the opportunity that is before us แต่เราจะใช้โอกาสที่พระเจ้าตั้งไว้ข้างหน้าเรา to go and make you known. และทำให้พระนามของพระองค์เป็นที่เลื่องลือ I ask that you would show us hurting people around us, พระเจ้าขอให้เราเปิดตาเราให้เห็นคนที่เขากำลังเจ็บอยู่รอบตัวเรา put people in our lives right now who are anxious and fearful, พระเจ้าขอให้เราเจอคนนั้นพระบิดาเจ้าครับที่ตอนนี้เขากำลังกลัวเขากำลังกังวล so that we might give them hope เพื่อเราจะนำความหวังไปถึงเขา by telling them about the one who does not disappoint, โดยการบอกเขาถึงผู้หนึ่งที่จะไม่ทำให้เขาผิดหวัง this Jesus who loves us, คือพระเยซูผู้นี้ผู้ที่ได้รับเรา who died for us, ผู้ได้สิ้นพระชนม์เพื่อเรา and he died for them too. และก็ตายเพื่อเขาด้วยเช่นกัน Pray this in Jesus' name. อธิษฐานด้วยกันในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า Amen. ก่อนที่จะมีประชาสัมพันธ์นิดนึงครับสำหรับพี่น้องที่จะรับชมทางบ้านนะครับเชื่อว่าพี่น้องได้รับพระพรผ่านการนมัสการและการเทศนานะครับแล้วก็อย่างที่อาจารย์แมทธิวได้พูดนะครับว่าสัปดาห์นี้นะครับวันอาทิตย์นี้เราเรียกว่าเป็นวันอาทิตย์ทางต่างนะครับที่สาเหตุที่เราเรียกว่าเป็นวันอาทิตย์ทางต่างเนี่ยนะครับเพราะว่าเป็นวันอาทิตย์ที่พระเยซูคริสต์ได้เสด็จเข้าสู่กรุงเยรูซาเล็มอย่างผู้พิชิตนะครับแล้วก็ในขณะที่พระองค์เสด็จเข้ากรุงเยรูซาเล็มอย่างผู้พิชิตเนี่ยก็มีคนเอาใบตาลนะครับมาวางไว้ที่พื้นใช่ไหมครับแล้วก็พระองค์ก็ทรงลูกลานครับเดินบนพวกเสื้อผ้าแล้วก็ทางตาลเหล่านั้นนะครับทำให้เราเรียกวันอาทิตย์นี้ว่าเป็นวันอาทิตย์ทางตาลวันอาทิตย์ที่พระเยซูคริสต์เสด็จเข้ากรุงเยรูซาเล็มอย่างผู้พิชิตนะครับแล้วก็เป็นสัปดาห์สุดท้ายด้วยนะครับเป็นจุดเริ่มต้นของสัปดาห์สุดท้ายก่อนที่พระองค์จะทรงถูกตรึงบนไม้กางเขนนะครับแล้วก็เป็นขึ้นมาใหม่ในวันอาทิตย์ที่จะถึงสัปดาห์หน้าซึ่งเป็นวันอีสเตอร์เนาะเราจึงเรียกสัปดาห์นี้นะครับตั้งแต่วันที่ทางการเนี่ยไปจนถึงวันอาทิตย์อีสเตอร์เลยนะครับเรามีเรียกกันว่า Holy Week นะครับคริสเตียนผู้เชื่อทั่วโลกเนี่ยเราเรียกกันว่า Holy Week หรือว่า Passion Week ถ้าแปลตรงๆก็คือว่าเป็นสัปดาห์ Passion คือสัปดาห์แห่งความรักหรืออย่างเช่น Holy Week ก็คือสัปดาห์แห่งบริสุทธิ์สัปดาห์ศักดิ์สิทธิ์คือสัปดาห์ที่พระเยซูคริสต์เสด็จเข้ากรุงเยรูซาเล็มผู้พิชิตไปจนถึงสัปดาห์ที่พระองค์ทรงเป็นขึ้นมาจากความตายบนไม้กางเขนเนาะแล้วก็ทุกๆปีเนี่ยช่วงนี้เนี่ยเป็นช่วงเวลาที่ผู้เชื่อทั่วโลกนะครับเราได้เขาเรียกว่าแต่ละคนและแต่ละคริสตจักรเนี่ยใช้เวลาเป็นพิเศษ
ในการจะระลึกถึงพระคุณความรักของพระเจ้าของพระเยซูคริสต์ที่ทำเพื่อเราบนไม้กางเขนเนาะความเจ็บปวดต่างๆน้ำที่พระองค์รับเพื่อเราบนไม้ที่พระเสียของพระองค์อ่ะเป็นเวลาที่เราจะระลึกถึงความเจ็บปวดแล้วก็พระคุณความรักของพระองค์ทั้งนั้นแล้วก็รวมฉลองและประกาศการเป็นขึ้นมาจากความตายของพระองค์ในวันอีสเตอร์ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นในปีนี้นะครับที่เรามีวิกฤตโควิดเนาะทำให้มีความจำเป็นที่เราทั้งหลายจะต้องมีการรักษาระยะห่างทางสังคมคือในสุขประเสริฐนี้เราไม่สามารถมารวมกันที่นี่ได้อย่างทุกปีแล้วก็วันอาทิตย์อีสเตอร์นะครับเราไม่สามารถมีรับอรุณร่วมกันได้อย่างทุกปีเราไม่สามารถมาร่วมเฉลิมฉลองที่นี่ได้อย่างทุกปีนะครับคงจะเป็นออนไลน์นะครับแต่ว่าถึงแม้ว่าสิ่งเหล่านั้นนะครับก็ไม่สามารถทำให้เราขาดจากความรักของพระเจ้าได้แล้วสิ่งเหล่านี้นะครับก็จะไม่สามารถหยุดยั้งเราทั้งหลายที่จะคิดถึงความรักของพระเจ้าและเฉลิมฉลองการเป็นขึ้นมาจากความตายของพระองค์ได้เช่นเดียวกันเรายังจะคงประกาศนามของพระองค์นมัสการพระองค์แล้วก็เฉลิมฉลองพระองค์และเลือกถึงพระคุณของพระองค์คิดให้ควรแล้วก็นมัสการพระองค์อย่างสุดใจของเราอยู่ดีไม่ว่าเราจะอยู่ที่ไหนไม่ว่าจะเป็นยังไงไม่ว่าจะปีไหนก็ตามนะเพราะฉะนั้นในปีนี้นะครับทางคริสตจักรและนพคุณกรุงเทพนะครับเราได้จัดทำเป็นแผนนะครับอันนี้นะครับเป็นคู่มือสำหรับHoly Week นะครับเป็นคู่มือสำหรับพี่น้องจะได้ใช้ในการที่จะในช่วง Holy Week นี้นะครับซึ่งจริงๆข้างบนเนี่ยจะเป็นคำอธิบายสั้นๆนะครับว่า Holy Week คืออะไรนะครับแล้วก็ทำไมเราต้องยังเฉลิมฉลองอยู่ถึงแม้ว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นนะครับแล้วก็สโลแกนสำหรับปีนี้นะครับที่ผมอยากจะท้าทายทุกคนที่อยู่ที่นี่แล้วก็ทางบ้านนะครับก็คือว่าขอให้เราในปีนี้นะครับที่เราจะติดตามพระเยซูไปถึงโกลาโกธาแล้วก็ก้าวออกมาจากอุโมงค์กับพระองค์ด้วยพี่น้องครับปีนี้เราจะติดตามพระเยซูไปถึงโกลาโกธาแล้วก็ก้าวออกมาจากอุโมงค์กับพระองค์นะครับในวันอาทิตย์นี้จนถึงวันอาทิตย์หน้ามีแผนอ่านพระคัมภีร์นะครับเราจะอ่านพระคัมภีร์ด้วยกันนะครับแล้วก็ขอแวะพี่น้องนิดนึงนะครับคืออย่างนี้เพื่อพี่น้องจะมีความเข้าใจพระกิตติคุณในพระคัมภีร์พี่น้องรู้ไหมครับมีกี่เล่ม4 เล่มใช่ไหมครับมัทธิวมาระโกลูกายอห์นใช่ไหมครับแต่ทั้ง4 เล่มนะครับบันทึกเรื่องหนึ่งไว้เยอะที่สุดเลยก็คือเรื่อง Holy Week เนี่ยนะครับอย่างเช่นมัทธิวนะครับมี28 บทใช่ไหมครับแต่บทที่1บทที่21จนถึง8บทเลยนะครับพูดถึง Holy Week ตั้งแต่พระองค์เสด็จเข้าสู่จนถึงพระองค์ทรงเป็นขึ้นมาจากความตายมาระโกกับลูกานะครับก็คนละ6 บทใช่ไหมครับแล้วก็ยอห์นนะครับมี21 บทใช่ไหมฮะซัด10 บทเลยครับจาก21นะ10 บทพูดถึง Holy Week เพราะฉะนั้นเป็นเรื่องที่ผู้เขียนพระกิตติคุณให้ความสำคัญมากสัปดาห์ในปีนี้เนี่ยผมเชิญทุกคนมาอ่านมัทธิวด้วยกันนะครับเราจะอ่านมัทธิวด้วยกันวันนี้นะครับแผนการอ่านวันนี้นะครับเริ่มย้อนไม่บังเอิญจริงนะครับตั้งแต่ผู้นำนมัสการผู้เทศนาแล้วก็สิ่งที่ได้เตรียมมาวันนี้เราจะเริ่มอ่านตั้งแต่โรมบทที่8ก่อนวันนี้เราจะอ่านโรมบทที่8ก่อนนะครับว่าไม่มีอะไรนะครับที่จะทำให้เราขาดจากความรักของพระเจ้าได้แล้วก็ในเหตุการณ์ทั้งปวงเนี่ยเราเป็นยิ่งกว่าผู้พิชิตนะครับแล้วก็ทั้งหมดเราได้เป็นไปได้โดยพระเยซูผู้ได้ทรงสิ้นพระชนม์และเป็นขึ้นมาจากความตายเพื่อเรานะครับแล้วก็วันจันทร์วันอังคารนะครับเราจะอ่านมัทธิวบทที่21 22 บทนะครับแล้วเราก็ให้ครวญครับให้ครวญใช้เวลาว่าผ่านบทที่21 22เราเดินกับพระเยซูตามพระองค์ไปถึงไม้กางเขนเนี่ยเราได้เห็นอะไรในวันนั้นให้ควรจดนะครับและอธิษฐานตอบสนองวันอังคารนะครับเราอ่านบทที่23 24เหมือนเดิมครับเราใช้เวลาติดตามเราได้เห็นพระองค์ยังไงเราได้เห็นอะไรเกิดขึ้นรอบๆตัวพระองค์ในเวลานั้นแล้วเราอยากจะตอบสนองยังไงเราจะนมัสการพระองค์ยังไงพี่น้องทำแล้วก็บันทึกไว้นะครับพี่น้องทำได้ที่บ้านนะครับทำเป็นครอบครัวก็ได้ทำเป็นส่วนตัวก็ได้นะครับแล้วก็วันพุธนะครับเราอ่านบทที่25บทที่26ต่อเหมือนเดิมพฤหัสครับบทที่27 28เหมือนเดิมนะครับแล้วก็วันศุกร์ประเสริฐนะครับเรามีเรามีถ่ายทอดสดนะครับเริ่มตั้งแต่เวลา 6 โมงเป็นต้นไป 6 โมงเย็นนะครับ 6 โมงเย็นเป็นต้นไปนะครับพี่น้องสามารถร่วมได้ที่บ้านนะครับไม่ต้องมานะครับเป็นออนไลน์นะครับแล้วก็พี่น้องซื้อน้ำองุ่นกับขนมปังไว้ที่บ้านพี่น้องเลยนะครับพยายามหาอย่าอยู่คนเดียวนะวันศุกร์ก็อย่างน้อยมีสัก2 คนนะครับหรือว่าเป็นครอบครัวนะครับที่เราจะได้ระลึกถึงพระคุณความรักของพระเจ้าด้วยกันนะครับแล้วก็วันเสาร์นะครับเราจะทบทวนทุกสิ่งเลยในวันเป็นวันที่เงียบใช่ไหมครับวันนั้นแหละครับลองเป็นวันที่เราสงบใจของเราดูว่าตลอดสัปดาห์เนี่ยเราได้เห็นพระคุณความรักของพระเยซูยังไงแล้วเราจะก้าวไปถึงวันที่พระเยซูจะออกจากอุโมงค์ในวันรุ่งขึ้นแล้วเนี่ยเราตั้งใจอะไรเราจะเดินออกมาจากอุโมงค์กับพระองค์เนี่ยด้วยท่าทีอย่างไรใช่ไหมครับแล้วก็วันอาทิตย์นะครับพี่น้องปีนี้เราไม่มีรับประดุลด้วยกันนะครับแต่พี่น้องตื่นแต่เช้าที่บ้านเลยนะครับพี่น้องเฝ้าพระเยซูก่อนเลยพี่น้องครับในอีสเตอร์แรกครับพระเยซูก็พบกับผู้หญิงคนแรกก่อนถูกไหมครับเป็นการส่วนตัวนะ
ปีนี้เราจะเป็นเหมือนผู้หญิงคนนั้นใช่ไหมครับที่ไปรอพบพระเยซูเหมือนกันเราพบพระองค์ก่อนเลยพอพบพระองค์เสร็จปุ๊บนะครับพี่น้องประกาศเรื่องการเป็นขึ้นมาจากความตายของพระองค์เนี่ยไม่ต้องปีนี้เราจะไม่ได้มีโอกาสไปแชร์ข่าวดีแต่ละพี่น้องเปิดสามารถประกาศผ่านสื่อออนไลน์ของพี่น้องได้อย่างน้อย1ช่องทางของท้าทายปีนี้ให้ประกาศขึ้นไปบนสื่อออนไลน์ของเราเลยว่าพระเยซูของเราเนี่ยทรงพิชิตความบาปความตายและพระองค์ทรงเป็นขึ้นมาจากแล้วพระองค์ทรงพระชนอยู่เป็นพระเจ้าเที่ยงแท้ที่ช่วยได้นะครับแล้วก็หลังจากนั้นนะครับพี่น้องก็เตรียมตัวนมัสการออนไลน์นะครับวันอาทิตย์นะครับแล้วที่เราจะเฉลิมฉลองการเป็นขึ้นมาจากความตายของพระองค์ชัยชนะของพระองค์ที่มีให้กับเราด้วยกันนะครับแล้วก็วันอาทิตย์นะครับเรายังคงมีอาหารสนิทด้วยเพราะฉะนั้นในวันศุกร์กับวันอาทิตย์นะครับพี่น้องต้องเตรียมขนมปังกับน้ำมะงุ่นไว้ที่บ้านพี่น้องด้วยนะครับก็ผมขอจบท้ายด้วยพระวจนะของพระเจ้านะครับในพระธรรมเอเฟซัสนะครับบทที่3นะครับเอเฟซัสบทที่3นะครับพูดไว้อย่างนี้นะครับบอกว่าคือเป็นความปรารถนาของผมแล้วก็ของคริสตจักรใต้ร่มพูนกรุงเทพนะครับที่สะท้อนออกมาจากพระวจนะของพระเจ้าตอนนี้ที่บอกว่าขอให้พระองค์ทรงโปรดประทานกำลังเรี่ยวแรงฝ่ายจิตใจแก่ท่านโดยเดชแห่งพระวิญญาณของพระองค์ตามความไพบูลย์แห่งพระสิริของพระองค์เพื่อพระคริสต์จะทรงสถิตในใจของท่านนางความเชื่อเพื่อเมื่อท่านได้วางรากลงมั่นคงในความรักแล้วท่านก็จะได้มีความสามารถอย่างรู้พร้อมกับธรรมิกชนทั้งหมดถึงความกว้างความยาวความสูงความลึกและตรงนี้ครับคือให้ทราบซึ้งในความรักของพระคริสต์ซึ่งเกินความรู้เพื่อท่านจะได้รับความไพบูลย์ของพระเจ้าอย่างเต็มเปี่ยมขอพระเกียรติจงมีแด่พระองค์ผู้ทรงฤทธิ์กระทำสิ่งสารพัดมากกว่าที่เราจะทูลขอหรือคิดได้ตามฤทธิ์เดชที่ประกอบกิจอยู่ภายในตัวเราขอพระเกียรติจงมีแด่พระองค์ในคริสตจักรใต้ร่มพระคุณกรุงเทพและในพระเยซูคริสต์ตลอดชั่วอายุคนเป็นนิจอาเมนน้องครับในปีนี้ขอให้เราติดตามพระเยซูถึงโกลาโกธาและก้าวออกมาจากอุโมงค์กับพระองค์นะครับขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกคนนะครับสวัสดีครับอันนี้จะส่งเข้าไปในไลน์นะครับแล้วก็ไปกระจายกัน